여러분 안녕하십니까? สวัสดีครับทุกท่านครับ 오늘 아침에는 마태복음 13장에 있는 말씀을 같이 보시도록 하겠습니다. เช้าวันนี้จะดูในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่13นะครับ 13장 3절부터 9절까지 그리고 18절부터 23절까지 보겠습니다. ครับบทที่13ตั้งแต่ข้อที่3ถึงข้อที่9และข้อที่18ถึงข้อที่23นะครับผมมัทธิวบทที่13นะครับแล้วพระองค์ก็ตรัสกับเขาหลายประการเป็นคำอุปมาเป็นต้นว่าดูเถิดมีคนหนึ่งออกไปหว่านพืชและเมื่อเขาหว่านเมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้างแล้วนกก็มากินเสียบ้างก็ตกในที่ซึ่งมีพื้นหินมีเนื้อดินแต่น้อยจึงงอกขึ้นโดยเร็วเพราะดินไม่ลึกแต่เมื่อแดดจัดแดดก็แผดเผาเพราะรากไม่มีจึงเหี่ยวไปบ้างก็ตกกลางต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสียบ้างก็ตกที่ดินดีแล้วเกิดผล100 เท่าบ้าง60 เท่าบ้าง30 เท่าบ้างใครมีหูจงฟังเถิดเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงฟังคำอุปมาด้วยผู้หว่านพืชนั้นเมื่อผู้ใดได้ยินคำบอกเล่าเรื่องแผ่นดินพระเจ้าแต่ไม่เข้าใจมารร้ายก็มาฉวยเอาพืชซึ่งหว่านในใจเขาไปนั้นไปเสียนั่นแหละได้แก่เมล็ดพืชซึ่งหว่านตกริมหนทางและเมล็ดพืชซึ่งหว่านตกในที่ดินซึ่งมีพื้นหินนั้นได้แก่บุตรคนที่ได้ยินพระวจนะแล้วก็รับทันทีด้วยความเป็นปีแต่ไม่ฝังลึกในตัวจึงทนอยู่ชั่วคราวและเมื่อเกิดการยากลำบากหรือการข่มเหงต่างๆเพราะพระวจนะนั้นเขาก็เลิกเสียในทันทีทันใดและพืชซึ่งหว่านกลางหนามนั้นได้แก่บุตรคนที่ได้ฟังพระวจนะแล้วความกังวลตามธรรมดาโลกและความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติรัดพระวจนะนั้นเสียจึงไม่เกิดผลส่วนพืชซึ่งหว่านตกในดินดีนั้นได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะนั้นและเข้าใจคนนั้นก็เกิดผล100 เท่าบ้าง60 เท่าบ้าง30 เท่าบ้าง 예, 태국에 오니까 음식이 참 맛있는 것 같습니다. พอได้มาที่ประเทศไทยรู้สึกว่าอาหารอร่อยมากเลยครับ 예, 특히 과일들이 굉장히 맛이 있는데요. โดยเฉพาะผลไม้เนี่ยจะอร่อยมากครับ 제가 오늘 분명히 아침 식사를 많이 했는데 ทั้งที่วันนี้ผมก็กินข้าวเช้ามาเยอะแล้วนะครับ 또 마지막에 이렇게 또 목사님께서 두리안을 이렇게 주셨어요. แล้วตอนท้ายสุดเนี่ยอาจารย์ก็ให้ทุเรียนอีกนะครับ 그래서 굉장히 많이 먹었어요. ก็เลยกินไปเยอะมากเลยครับ 숨쉬기가 굉장히 어려운데 จนตอนนี้รู้สึกหายใจลำบากนะครับ 과일이 정말 달고 맛있는 것 같습니다. รู้สึกว่าผลไม้หวานและอร่อยมากเลยครับ 이 태국은 농사가 참 잘 되는 땅이라고 이야기를 들었습니다. ผมได้ยินว่าประเทศไทยเนี่ยมีดินที่ดีครับที่จะทำไร่ทำสวนครับ 그래서 겨울이었기 때문에 1년 12달 이렇게 농사를 지을 수 있는 나라 그런 땅이라고 들었습니다. แล้วก็เป็นประเทศที่ไม่มีฤดูหนาวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทำไร่ทำสวนได้ทั้ง12 เดือน 한국은 겨울이 거의 5개월, 6개월 정도 되기 때문에 농사를 지을 수 없습니다. แต่ที่เกาหลีฤดูหนาวเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเกือบ 5-6 เดือนก็เลยทำไร่ไถนาไม่ได้ครับ 그래서 5개월, 6개월 동안 한번 이렇게 쌀 농사를 지으면 그게 전부입니다. เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาทำไร่ไถนาเนี่ยคือทำไปครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะไม่สามารถทำได้อีกครับ 저도 시골 이렇게 그 농부의 아들로 태어났습니다. ผมเองก็เกิดมาเป็นลูกของชาวไร่ครับในที่ชนบทครับ 그래서 이제 어린 시절 이렇게 시골에서 자랐는데요. เพราะฉะนั้นในชีวิตวัยเด็กก็จะใช้ชีวิตอยู่ในชนบทครับ 제가 자란 이 시골은 대부분 한국은 이제 산이 70% 이상 국토의 70% 이상이 산인데 ประเทศเกาหลีครับภูมิภาค 70% ของภูมิภาคเนี่ยก็จะมีเป็นภูเขาครับ 30%밖에 안 되는 그 땅에 뭐
학교도 짓고 병원도 짓고 그리고 뭐 그 벼농사도 하고 이제 그렇죠. 농사도 짓고 แล้ว 30% ที่เหลือเนี่ยก็จะต้องมาทำเป็นโรงเรียนทำเป็นโรงพยาบาลแล้วก็ทำไร่ไถนาด้วย 또 사람이 사는 이제 아파트도 짓고 แล้วก็สร้างอพาร์ตเมนต์ที่ผู้คนอาศัยอยู่ 그래서 사실 농사를 지을 수 있는 땅이 그렇게 넓지가 않습니다. เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ทำไร่ไถนาได้เนี่ยไม่ค่อยเยอะครับ 그런데 이제 제가 자란 그 태어나서 자란 곳은 그 벼농사를 짓기 아주 좋은 그런 곳이었습니다. แต่ที่ผมเกิดและเติบโตเนี่ยมันดีมากกับการทำไร่และปลูกข้าวครับ 오래 전에 이렇게 바다를 메꾸어서 농지로 만든 곳이에요. เป็นที่ที่เขามันเป็นพื้นที่เป็นที่ที่เป็นทะเลครับแต่เขากลบมาเป็นเวลานานมากแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กัน 아마 지금 예배당 있는 이곳도 그런 곳이라고 제가 들었습니다. เท่าที่ผมทราบคือที่เราสร้างที่โบสถ์ที่นี่เองก็เป็นคล้ายๆแบบนั้นนะครับ 그래서 땅을 깊이 파면 짠물이 나와요. 바닷물이. คือถ้าขุดดินไปลึกๆเนี่ยจะมีน้ำเค็มครับ 그렇지만 그곳은 이제 농사를 짓기 위해서 이제 만들어진 땅입니다. แต่เป็นที่ดินที่ทำไว้เพื่อทำไร่ไถนาครับ 그래서 제가 자란 곳은 보통 한국 이제 다른 그 산이 있는 모습과 다르게 평지에서 자랐습니다. เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเติบโตเนี่ยมันจะไม่ใช่ที่บนภูเขาแต่เป็นที่ราบครับ 그리고 벼농사를 전부 벼농사를 지었죠. แล้วก็จะทำไร่ทำสวนกันทั้งหมดเลยครับ 저 어릴 때 보면 이제 헬리콥터로 이렇게 뭡니까 해충을 죽이는 그런 약을 치기도 했어요. แล้วตอนผมเด็กๆเนี่ยคือจะมีตอนที่เขาเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมาเหมือนฉีดยาฆ่าแมลงด้วยอะไรอย่างนี้ครับ 저는 이게 산지 사람이 아니고 이제 평지 사람이에요. ผมไม่ใช่คนบนเขาแต่เป็นคนบนที่ราบครับ 그런데 지금 이제 제가 아르헨티나에 살고 있습니다. และตอนนี้ผมกำลังอาศัยอยู่ที่อาร์เจนตินา 아르헨티나는 정말 이렇게 평지예요. แล้วอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นพื้นที่ราบครับ 산도 없고 오르막도 없고 내리막도 없는 그런 평지예요. เป็นพื้นที่ราบที่ไม่มีภูเขาไม่มีเนินขึ้นเนินลง 제가 태어나서 자란 곳과 비슷한 곳이 เป็นที่ที่คล้ายกับที่ผมเติบโตมาครับ 이제 그래서 저희 시골에서는 벼농사밖에 안 지었어요. เพราะฉะนั้นที่ชนบทเราเนี่ยจะปลูกกันแต่ข้าวครับ 그런데 어떤 이제 그 농업 학교를 나온 이제 저보다 좀 나이 많은 이제 그런 청년이 있었는데 แต่ก็จะมีคือเยาวชนคนหนึ่งครับที่เรียนจบจากทางด้านเกษตรมาครับ 이제 무슨 생각을 했느냐면 벼농사보다 훨씬 더 돈을 많이 벌 수 있는 그런 작물을 심자. แต่เขาก็ได้คิดว่าปลูกสิ่งอื่นดีกว่าที่มันได้เงินมากยิ่งกว่าข้าวสารนี้ 이제 그래서 그곳에다가 이제 벼농사가 아닌 다른 것을 심었어요. เขาก็เลยไปปลูกอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวครับ 이제 그래서 이제 뭐 토마토도 심고 여러 종류의 농작물을 이제 그곳에 심었는데 ก็จะได้ปลูกพืชผักอย่างอื่นเยอะแยะมากมายครับทั้งมะเขือหรืออะไรพวกนี้ครับ 심을 때마다 다 그 농사가 망하는 거예요. แต่ทุกครั้งที่เขาปลูกเนี่ยมันก็ล่มหมดเลยครับ 그러면 이제 포기를 해야 되는데 จริงๆก็ต้องล้มเลิกใช่ไหมครับ 다음에 또 돈을 빌려서 또 다른 농작물을 심었어요. ครั้งหน้าเขาก็ไปยืมเงินมาจากคนอื่นอีกแล้วไปปลูกอย่างอื่นอีก 또 망하는 거예요. ก็ล้มเหลวอีก 그렇게 10년을 계속해서 은행에서 돈을 빌려서 다른 작물을 심었는데 เขาทำอย่างนี้ 다 안 되는 거예요. มาเป็นเวลา10 ปีครับกู้เงินมาจากธนาคารมาเป็นเวลา10 ปีแล้วปลูกอย่างอื่นไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้หมดเลยครับ 그래서 그 집은 가면 갈수록 이제 빚이 많아지고 결국 다 망하게 됐어요. เพราะแล้วสุดท้ายบ้านหลังนั้นเนี่ยก็มีหนี้มากขึ้นจนล้มละลายหมดเลยครับ 근데 이 사람도 포기하지 않고 또 계속해서 그 땅에 벼가 아닌 다른 것을 농작물을 심었는데 แต่คนนี้ก็ยังไม่ยอมแพ้ครับก็ยังไปปลูกพืชผักสวนครัวอย่างอื่นครับที่ไม่ใช่ข้าวสาร 심으면 심을수록 다 안 되고 망하는 거예요. แต่ยิ่งปลูกไปมันก็ไม่ได้ครับและล้มเหลวหมดครับ 제가 몇 년 전에 고향을 방문했습니다. เมื่อไม่กี่ปีก่อนผมได้ไปเยี่ยมบ้านเกิดผม 과연 그 땅에 무엇이 있을까? แล้วที่ดินนั้นสุดท้ายมันจะมีอะไรกันแน่ 거기가 그 땅에 벼를 심었겠어요, 안 심었겠어요? คิดว่าที่ดินนั้นเขาจะปลูกข้าวไหมครับ
벼가 안 심겨져 있어요. ไม่ได้มีข้าวปลูกไว้ครับ 얘는 뭐가 있냐면 ตอนนี้มี 소를 키우고 있더라고요. คือเขาเลี้ยงวัวในที่ดินนั้นครับ 하여간 이분은 내가 볼 때는 절대 벼농사는 안 하겠다라는 어떤 그런 것이 확고하게 있는 것 같아요. คือรู้สึกว่าเขาจะมีจิตใจที่แน่วแน่ประมาณว่าฉันจะไม่ทำปลูกไร่ก็คือไม่ทำปลูกข้าวเด็ดขาด 농사와 상관없는 어떤 그런 이제 소를 키우는 일을 하고 있더라고요. และตอนนี้เขากำลังเลี้ยงวัวที่ไม่เกี่ยวกับการปลูกอะไร 제가 ครับ 이제 첫 사역지로 이제 충북 영동이라는 곳으로 갔는데 ที่ผมถูกส่งไปเป็นผู้รับใช้เป็นที่แรกคือที่ยองดงครับ 거기는 땅이 전부 다 붉은색이에요. แล้วที่ดินนั้นเนี่ยมันจะแดงกว่าที่ผมเกิดมาครับ 거기는 포도 농사가 너무 잘 되는 거예요. แล้วที่นั่นเป็นที่ที่จะปลูกองุ่นได้ดีมากเลยครับ 벼가 심겨져 있던 그런 것도 다 없애고 다 포도나무를 심어가지고 ที่เขาเคยปลูกข้าวก็โละออกไปหมดเลยครับแล้วปลูกแต่องุ่น 그곳은 전부 다 포도 농사만 짓는 곳이었어요. ที่นั่นเป็นที่ที่จะปลูกกันแต่องุ่นครับ 포도 농사 짓기에 아주 적합한 땅인 거죠. เป็นดินที่เหมาะกับการปลูกองุ่นนั่นเองครับ 여러분 이 흙도 땅도 다 똑같은 땅이 아니고 이렇게 그 성격이 있는 것처럼 มันเหมือนกับที่ดินเองครับมันไม่เหมือนกันทั้งหมดมันจะมีลักษณะของมันครับ 사람의 마음도 다 똑같지 않고 이렇게 성격이 다 다르다는 것입니다. จิตใจของคนเองก็ไม่เหมือนกันทั้งหมดครับก็จะมีลักษณะที่ต่างกันแบบนี้ครับ 그래서 오늘 읽었던 성경은 이 밭에 관한 이야기인데 เพราะฉะนั้นพระคำที่เราอ่านไปในวันนี้เป็นพระคำที่เกี่ยวกับไร่ครับ 씨 뿌리는 자가 씨를 뿌렸는데 좋은 밭에 뿌렸고 그 길가밭에 뿌렸고 คนที่ได้หว่านเมล็ดเนี่ยได้ไปหว่านในพื้นที่ที่เป็นถนนครับ 돌짝밭에 그 씨앗을 뿌렸고 แล้วหว่านในที่ที่มันมีหิน 또 가시밭에 뿌렸고 แล้วหว่านในที่ที่มันมีต้นหนาม 좋은 밭에 뿌렸어요. แล้วหว่านในที่ดินดี 결과는 어떻게 됐죠? และผลเป็นยังไงครับ 길가에 있는 그 씨앗은 다 새들이 와서 먹어버렸고 เมล็ดที่อยู่ตามตามถนนเนี่ยนกก็มากินหมดเลย 돌밭에 뿌려진 씨앗은 어느 정도 자라다가 이제 햇빛이 나니까 다 타져서 없어져 버렸고 แล้วเมล็ดที่ตกตามหินเนี่ยมันก็โตได้นิดนึงสุดท้ายก็โดนแดดเผาหมด 가시밭에 뿌려진 씨앗은 또 어느 정도 자라다 가시가 기운을 막아서 더 이상 자라지 못하고 죽어버렸습니다. แล้วเมล็ดที่ตกตรงที่มันมีต้นหนามเนี่ยมันก็โตมาได้สักพักหนึ่งแต่หนามมันก็มากั้นทั้งหมดจนไม่สามารถเติบโตได้และตายครับ 좋은 밭에 뿌려진 씨앗은 30배, 60배, 100배의 결실을 맺었다는 말씀을 오늘 우리가 읽었습니다. แต่เมล็ดที่ตกในดินดีเนี่ยมันออกผล30เท่า60เท่า100เท่าครับ 이건 예수님께서 하신 비유인데 นี่เป็นคำอุปมาที่พระเยซูได้พูดครับ 우리의 마음이 이와 같다는 것입니다. ได้บอกว่าจิตใจของเราก็เป็นเช่นนี้ครับ 어떤 사람의 마음은 길가밭과 같고 จิตใจของคนบางคนเป็นเหมือนดินที่เป็นถน 어떤 น 사람은 돌짝밭과 ค 같고 นบางคนเหมือนดินที่มีหิน 어떤 사람 마음은 가시밭과 같고 คนบางคนเหมือนต้นหนาม 어떤 사람 마음은 좋은 밭과 같다는 ค 것입니다. นบางคนเหมือนดินที่ดีครับ 그래서 저는 오늘 오전에 여러분과 이런 얘기를 좀 하고 싶은 거예요. เช้าวันนี้ผมจะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้กับทุกท่านครับ 제가 처음에 말씀드린 것처럼 เหมือนกับที่ผมได้พูดไปในตอนแรกครับ 그 저희 고향에 이 벼농사 외에는 절대 다른 농사가 안 되는 그 땅에 아무리 많은 돈을 투자해서 그 다른 농사를 저도 다 망하는 거예요. ที่บ้านเกิดของผมครับที่ปลูกกันแต่ข้าวพอจะไปปลูกอย่างอื่นแล้วลงทุนไปเยอะมากขนาดไหนมันก็ล้มเหลวและล้มละลายหมดครับ 다른 채소나 과일이나 이런 건 절대 농사가 안 되고 คือผักประเภทอื่นและผลไม้อย่างอื่นเนี่ยมันจะปลูกไม่ขึ้นเลยครับ 벼농사가 너무 잘 되는 그런 땅인 거예요. แต่เป็นที่ดินที่ปลูกข้าวได้ดีมากครับ 어떤 땅은 다른 건 잘 안 되는데 포도 농사가 너무 잘 되는 땅인 거예요. แต่ดินบางประเภทเนี่ยปลูกอย่างอื่นไม่ขึ้นเลยครับแต่ว่าปลูกองุ่นได้ดีมากครับ 그 땅의 성격을 안다면 ถ้ารู้ลักษณะพิเศษของดินนั้น 벼농사밖에 안 되는 그 땅에 10년 넘게 그렇게 많은 돈을 투자해서 결국 망하지 않았을 거란 말이죠. จากดินนั้นครับก็ที่มันได้แต่ปลูกข้าวเนี่ยก็คงจะไม่ต้องลงทุนอย่างอื่นแล้วคงจะได้แต่ปลูกข้าวแล้วคงจะรุ่งเรืองไปแล้ว 그 사람은 10년이 넘는 세월 아니면 20년이 넘는 세월 아니면 30년이 넘는 세월을
계속해서 그 땅에 투자했다가 실망하고 실망했다는 것입니다. แต่คนคนนี้ไม่ยอมปลูกข้าวครับแต่ปลูกอย่างอื่นครับไปเป็นเวลา10 ปี20 ปี30 ปีจนได้แต่ปลูกไปล้มเหลวปลูกไปสิ้นหวังไปครับ 저도 제 자신의 마음을 모르는 동안에는 ผมเองครับตอนที่ผมไม่รู้จิตใจของผม 제 마음에서 나오는 것들을 보면서 굉장히 실망을 많이 했습니다. เมื่อตอนที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากใจของผมรู้สึกสิ้นหวังมากเลยครับ 실망을 한다는 것은 뭐냐면 ก็คือการผิดหวังคืออะไรครับ 기대를 했다는 것이죠. เคยมีความหวังครับ 저는 제 자신에게서 뭔가 좋은 것들이 나오기를 기대를 했습니다. ผมมีความหวังที่จะให้มีสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นจากผมครับ 정말 저에게서 선하고 아름다운 것들이 나오기를 기대를 했다는 ผม 것이죠. หวังที่จะมีสิ่งที่งดงามและมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นจากผมนั่นเอง 근데 그런 것들이 나오지 않는다는 거예요. แต่สิ่งเหล่านั้นมันไม่ยอมออกมาครับ 그러니까 또 실망하고 또 실망하고 실망했다는 거예요. ก็เลยผิดหวังและผิดหวังและผิดหวังอีก 그런데 제가 이 성경을 통해 제 마음을 정확하게 발견한 이후에 แต่หลังจากที่ผมได้ค้นพบจิตใจของผมอย่างชัดเจนโดยผ่านทางพระคัมภีร์นี้ 실망을 해야 되는 것이 아니고 ไม่ใช่ว่าจะต้องผิดหวัง 밭을 옮겨야 되는 거죠. แต่ต้องย้ายที่ดินครับ 맞죠? ถูกไหมครับ 왜 이 땅은 농사가 안 되는 땅이면 เพราะถ้าที่ดินนี้เป็นที่ดินที่ทำไร่ทำสวนไม่ได้ 정말 그곳에 토마토를 심고 싶다면 ถ้าอยากจะปลูกมะเขือที่ดินนั้น 토마토가 잘 자라는 그 땅으로 옮겨가야 되듯이 มันก็เหมือนกับต้องย้ายไปในที่ดินที่ปลูกมะเขือได้ครับ 예, 우리의 마음도 옮겨가야 된다는 거예요. จิตใจของเราเองก็ต้องย้ายไปครับ 내가 내 자신에게서 จากตัวเรา 정말 주님에게로 마음이 옮겨져야 된다는 것이죠. จิตใจต้องย้ายไปสู่พระองค์ครับ 근데 사람들의 마음이 잘 옮겨지지 않는 이유는 แต่สาเหตุที่จิตใจของผู้คนไม่ค่อยย้ายไป 자기 자신의 모습을 정확히 알지 못하기 때문에 그러는 เพ 거예요. ราะไม่รู้สภาพของตัวเองอย่างชัดเจนครับ 여전히 나에게서도 뭔가 기대할 만한 것이 있는 줄 안다는 것이죠. ยังคิดว่าคงจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นจากตัวเองได้ 제가 첫날 말씀드린 것처럼 청소년 때 16살 때 이 복음을 듣고 구원을 받아서 교회 지금 41년 정도 세월이 흘렀습니다. เหมือนกับที่ผมได้พูดไปในวันแรกครับผมได้รับการชำระบาปตอนอายุ16 ปีแล้วก็ตอนนี้ก็เวลาก็ผ่านไปมากแล้ว41 ปีครับ 우리 여기 김학철 목사님도 제가 총각 때 보고 알았어요. แล้วอาจารย์คิมมักชอลเองครับผมได้รู้จักตอนผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยครับ 그때 저는 이제 고등학생이었고 ตอนนั้นเนี่ยผมเป็นนักเรียนม.ปลายครับ 하여간 목사님 그때 대학생이었는지 대학교 졸업했는지 모르겠지만 하여간 결혼 안 한 총각이었습니다. ตอนนั้นผมไม่รู้นะครับยังเป็นนักศึกษาอยู่หรือว่าเรียนจบแล้วแต่ว่ายังเป็นเยาวชนที่ยังไม่แต่งงานครับณตอนนั้น 이제 그렇게 이제 세월이 지난 후에 이제 이 태국에서 이렇게 같이 만났는데 แล้วเวลาก็ผ่านไปและได้เจอกันที่ประเทศไทยนี้ 이제 할아버지 할머니 막 이러니까 제가 적응이 안 되는 거예요. พอเรียกกันคุณปู่คุณย่าแล้วผมรู้สึกมันแปลกๆมากเลยครับ 벌써 할아버지가 되시고 할머니가 되셨다는 것이 믿겨지지 않는데 รู้สึกยังไม่เชื่อเลยว่าเป็นคุณปู่เป็นคุณย่าไปแล้วครับ 사실 저도 이제 할아버지가 됐고 제 아내도 할머니가 됐어요. ความจริงผมเองก็เป็นคุณปู่เป็นคุณย่าไปแล้วครับ 야, 세월이 너무 빨리 흘렀다. เวลาทำไมผ่านไปเร็วมากเลย 정말 이 시간이 어떻게 그렇게 빨리 지나갔는지 모르겠지만 하여간 그렇게 빨리 흘렀어요. ไม่รู้เวลาผ่านไปเร็วขนาดนี้ได้ยังไงแต่เวลาผ่านไปเร็วมากเลยครับ 참 저는 어릴 때 이렇게 이 교회를 만났습니다. ผมได้พบกับคริสตจักรตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็กครับ 그래서 어릴 때 이 복음을 깨닫고 이제 구원을 받았습니다. ผมได้รู้ถึงข่าวประเสริฐตั้งแต่ตอนเด็กและได้รับการชำระบาป 그리고 이제 청소년 시절과 청년 시절 결혼해서 장년 시절을 다 교회 안에서 보내고 แล้วก็ได้ใช้เวลาในช่วงวัยรุ่นเยาวชนและหลังแต่งงานที่คริสตจักร 이제 그리고 나서 이제 선교학교에 들어가서 전도자가 되고 이제 목사가 되고 지금 선교사로 이제 복음을 전하고 있습니다. และหลังจากนั้นก็ได้เข้าไปในโรงเรียนมิชชันนารีและกลายเป็นผู้เผยแพร่และกลายเป็นอาจารย์และตอนนี้ก็เป็นมิชชันนารีเผยแพร่อยู่ครับ 처음에 복음을 듣고 구원을 받고 난 이후에 ตอนแรกที่ได้ยินข่าวประเสริฐและได้รับการชำระบาป 참 제 딴에는 이렇게 열심히 살았는데 ผมก็ใช้ชีวิตอย่างตั้งใจในรูปแบบของผมนะครับ 이제 사역자가 되었습니다. แต่ตอนนี้กลายเป็นผู้รับใช้ 그리고 선교사가 되었습니다. และกลายเป็นมิชชันนารี 그래서 이제 멕시코에 이제 파송을 받았는데 แล้วถูกส่งไปที่ประเทศที่ชื่อว่าเม็กซิโกครับ 멕시코에 파송받은 이후에 이제 무슨 일이 있었냐면 이 태국에 글로벌 캠프가 있었습니다. หลังจากที่ถูกส่งไปที่เม็กซิโกก็ได้มี global camp ที่ประเทศไทยครับ
그런데 그때 멕시코에서 멕시코도 글로벌 캠프를 유치하고 싶다. ณตอนนั้นเองก็บอกว่าเม็กซิโกเราเองก็อยากจะจัด global camp เหมือนกัน 야, 그 태국에 정말 그 관광지 멋있는 관광지가 있고 한다고 하는데 우리 멕시코에도 아주 그런 멋진 곳이 있다. ได้ยินว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีและสวยงามมากเม็กซิโกเราเองก็มีเหมือนกัน 세계 청소년들을 멕시코에 유치하고 싶다. อยากจะได้เชิญเยาวชนทั่วโลกมาที่เม็กซิโก 글로벌 캠프를 멕시코에서 유치하고 싶다 하면서 이제 뭐 주지사님부터 해가지고 많은 사람들이 사인을 해서 편지를 써서 이제 그 사람을 이 태국으로 보냈어요. อยากจะจัด global camp ที่เม็กซิโกก็เลยได้รับลายเซ็นจากผู้ว่าหรือคนต่างๆมาและส่งมาที่เม็กซิโกครับ 그래서 이 태국에 글로벌 캠프 할 때 거기서 온 분들이 설명을 했어요. แล้วคือตอนที่จัด world camp จัด global camp ที่ประเทศไทยคนเหล่านั้นก็อธิบายครับ 우리 멕시코에도 태국처럼 멋있는 그런 관광지가 있습니다. ที่เม็กซิโกเราเองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามเหมือนประเทศไทยครับ 이 멕시코에 이 글로벌 캠프를 하면 우리가 다 지원을 하겠습니다. ถ้าจัด global camp ที่เม็กซิโกเดี๋ยวพวกเราจะสนับสนุนให้หมดเลยครับ 멕시코에서도 이 글로벌 캠프를 해주십시오. ช่วยจัด global camp ที่เม็กซิโกด้วยเถอะ 여기 편지가 있습니다. 주지사님의 편지. นี่มีหนังสือคำหนังสือจากผู้ว่าครับ 여기 누구의 또 사인도 있습니다. อันนี้มีลายเซ็นของคนนี้อีกนะครับ 다 지원해 줍니다. 다. พวกเขาบอกว่าจะสนับสนุนให้หมดเลยครับ 필요한 모든 걸 지원하겠습니다. พวกเขาจะสนับสนุนทุกอย่างที่เราต้องการครับ 그래서 이제 사람을 이 태국에 파송을 해가지고 이제 박무사님께 이제 이걸 보여준 거죠. ก็เลยส่งคนมาที่ประเทศไทยครับแล้วก็เอาไปให้กับอาจารย์พาร์คดูครับ 그래서 제가 태국에서 글로벌 캠프가 있을 때 연락이 왔어요. และตอนที่ผมอยู่ที่ global camp ที่ประเทศไทยก็ติดต่อมาหาผมครับ 당장 그 멕시코 그 몬테레이라는 그 도시에 가서 정말 이 글로벌 캠프를 할 수 있는지 알아보라고 저한테 명령이 떨어졌어요. คือติดต่อมาหาผมแล้วก็ได้รับคำสั่งว่าไปที่เม็กซิโกมอนเตเลทันทีแล้วไปดูว่าสามารถจัด global camp ได้จริงไหม 저는 그곳에 아는 사람도 없고 뭐 하여간 제가 뭐 그거는 모르는 곳이었어요. แต่เป็นที่ที่ผมไม่รู้จักครับไม่มีใครรู้จักไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับที่นั่นครับ 이제 거기서 이제 월드 캠프 이제 세계대회가 이제 결정이 되고 이제 진행이 되게 됐어요. ก็ได้ตัดสินใจที่จะจัด world camp ที่นั่นและกำลังดำเนินงานอยู่ครับ 그 사람들이 홍보를 해서 우리도 정말 유명한 관광지가 있습니다. พวกเขาก็ได้ประชาสัมพันธ์เหมือนกันครับพวกเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีมากเลย 아프리카 막 그 사파리 같은 그런 막 그 동물원 같은 거 막 동물 농장 뭐 동물원 같은 그런 곳이 있습니다. คือจะมีสวนสัตว์คล้ายๆที่แอฟริกาเหมือนซาฟารีครับ 그리고 우리도 막 나야가라 같은 그 멋진 폭포도 있습니다. และพวกเราเองก็มีน้ำตกครับน้ำตกไนอาการาที่มีชื่อเสียงและเท่มากครับ 그래서 제가 갔어요. 이제 그분들의 안내를 받아서 ผมก็ได้ไปครับไปได้รับคำเชิญและแนะนำจากเขาและไปตาม 야, 사파리 그런 공원에 가보자. งั้นลองไปสวนซาฟารีที่เขาพูดหน่อยสิ 사파리 생각하면 막 코끼리 나오고 호랑이, 사자, 막 기린, 하마 막 이런 거 나오는 걸 기대하고 그 공원에 갔습니다. ผมก็ได้นึกความฝันก็คือจินตนาการครับซาฟารีโอ้โหมันต้องมีช้างมันต้องมีฮิปโปมันต้องมีกวางมันต้องมีเสือพวกนี้ครับแล้วก็จินตนาการแล้วเข้าไปในสวน 딱 보니까 사파리 공원이라고 써 있더라고요. พอเข้าไปดูข้างหน้าป้ายเขียนว่าคือสวนซาฟารี 야, 여기서 코끼리도 보고 기린도 보고 야, 다 보겠구나. โอ้จะได้เห็นช้างจากที่นี่จะได้เห็นยีราฟจากที่นี่โอ้ยดีดี 근데 들어갔는데 และเข้าไป 조만한 집이 몇 개 있는 거예요. ก็เห็นบ้านหลังเล็กๆอยู่หลายหลังครับ 이게 사파리 공원이에요? นี่สวนซาฟารีเหรอ 여기 사파리 공원입니다. เนี่ยแหละซาฟารีสวนซาฟารี 들어갈 때 전부 다 3불씩 내고 저게 그 조만한 바구니에 당근 하나씩 다 사가지고 들어가야 됩니다. ทุกคนก็ตอนเข้าไปต้องจ่ายเงินค่าเข้า$3แล้วก็ต้องถือตะกร้าไปนะครับก็ในตะกร้าก็จะมีแครอทอยู่ 왜요? ทำไมหรอครับ 아침을 그 짐승들이 아침을 안 먹었어요. 그래서 지금 아침 쳐야 돼요. พวกสัตว์ยังไม่กินข้าวเช้าต้องให้ข้าวเช้ากับพวกสัตว์ 관광객들이 아침을 줘야 돼요. คือนักท่องเที่ยวจะต้องให้อาหารเช้าครับ 그래서 그곳에 가보니까 พอผมไปดู 30종류의 새들이 있다는 거죠.
เขาบอกว่ามีนก30 กว่าประเภทครับ 와, 여기에 막 진짜 그 보기 드문 그런 막 새들이 엄청 많은가 보다 했어요. ผมก็เลยนึกว่าโอ้โหที่นี่คงจะมีนกที่แบบแปลกประหลาดที่ไม่เคยได้เห็นคงจะเยอะแยะมากมาย 그 새들이 많다는 그곳에 가보니까 ลองไปในที่ที่เขาบอกว่ามีนกอยู่เยอะ 오리, 닭, 뭐 이런 것들만 있어요. มีเป็ดมีไก่มีอะไรพวกเนี้ยครับ 비둘기 뭐 이런 거. นกพิราบอะไรพวกเนี้ยครับ 야, 그때부터 좀 이상한 느낌이 들었죠. ตั้งแต่ตอนนั้นเริ่มรู้สึกแปลกๆครับ 거기에 무슨 코끼리도 없고 이렇게 뭐 그 큰 동물이 없어요. ที่นั่นไม่ได้มีช้างไม่ได้มีสัตว์ตัวใหญ่ๆเลยครับ 이게 사파리라고? เนี่ยนะซาฟารี 아, 우리도 여기에 뭐 나이아가라치 큰 폭포가 있습니다. อ๋อพวกเรามีน้ำตกไนอาการ่าใหญ่แบบนั้นเลย 아, 거기까지 멀리 그까지 가봤어요. ได้เดินทางไปไกลมากไปถึงที่นั่นครับ 다 왔다는 거예요. เขาบอกมาถึงแล้ว 폭포가 어디 있어요? ไหนล่ะครับน้ำตก 저는 폭포 생각할 때 막 어마어마하게 큰 물이 떨어지는 그런 폭포를 생각했는데 ผมนึกถึงน้ำตกจะเป็นน้ำตกที่ใหญ่และตกจากที่สูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ 그 한 15m 되는 바위 위에서 저 그 시계 정도 되는 그런 높이에서 물이 쫄쫄쫄쫄 떨어지고 있었어요. เห็นน้ำที่ตกลงมาจากที่สูงประมาณ15 เมตรครับตกมาจากหินทีละนิดทีละนิดทีละนิด 저게 폭포입니다. นั่นแหละครับน้ำตก 어떻게 저게 폭포입니까? นั่นจะเป็นน้ำตกได้ยังไงครับ 저 폭포 이름이 น้ำตกนั้นชื่อว่า 말꼬리 폭포라는 거예요. น้ำตกหางม้าครับ 말꼬리 가늘게 이렇게 떨어지는 거 있잖아요. เห็นหางม้าที่มันเลียวบางๆ แล้วตกลงมาไหมครับ 아, 그때 내가 속았다는 마음이 들었습니다. ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมถูกหลอกครับ 근데 이미 IIF에서는 세계 대회를 그곳에서 하기로 결정이 되어졌어요. แต่ทาง IOF ตัดสินใจว่าจะจัด World Camp ที่นั่นครับ 아, 여기에 필요한 컨벤션 센터 이런 거 막 다 무료로 다 빌려줍니다. เขาบอกว่าจะให้ห้อง Convention Center ห้องประชุมฟรีทั้งหมดเลย 학생들은 한 막 800명 자원자 모아서 해줍니다. แล้วจะรวบรวมนักเรียนประมาณ800 คนมาให้ 정부가 막 다 지원한다는 거예요. ทางรัฐบาลบอกว่าจะสนับสนุนให้ทั้งหมดเลยครับ 그래서 이제 저희들이 거기서 이제 처음 워크숍을 자원자 워크숍을 했습니다. พวกเราก็เลยได้ไปจัดเวิร์กช็อปของอาสาสมัครเป็นครั้งแรกครับ 자, 컨벤션 센터 주세요. ขอห้องประชุมหน่อยครับ 컨벤션 센터 지금 바빠서 못 줘요. อ๋อตอนนี้ห้องประชุมไม่ว่างให้ไม่ได้ครับ 대신 뭐 이 장소라도 괜찮으면 쓰세요. แต่ว่าเรามีสถานที่หนึ่งถ้าต้องการจะใช้ก็ใช้สถานที่นี้ได้ 낡아 빠진 중학교를 주는 거예요. ให้โรงเรียนครับกับเราครับในการใช้ห้องประชุมครับ 거의 폐교 직전인 그런 학교를 빌려주는 เป็น 거예요. โรงเรียนเก่ามากจะปิดอยู่แล้วครับ 800명 자원자 모아준다고 했는데 เขาบอกว่าจะรวบรวมอาสาสมัครมาให้เรา800 คน 막상 이제 워크숍이 시작이 됐는데 แต่พอจะเริ่มเวิร์กช็อป 박 목사님께서 오셨어요. อาจารย์พาร์คมาครับ 박 목사님께서는 그 편지 약속한 것을 다 믿으시고 오셨는데 อาจารย์พาร์คเชื่อจดหมายเชื่อหนังสือที่เขาเขียนไว้แล้วก็ได้มาครับ 지금 컨벤션 센터에서 800명 자원자들을 모아놓고 이렇게 말씀을 전하실 걸 생각하고 오셨는데 อาจารย์พาร์คได้คิดครับว่าจะเป็นห้องประชุมใหญ่ๆที่เท่และดีแล้วก็จะมีอาสาสมัครมาประมาณ800 คน 폐교 직전인 학교에서 แต่เข้าไปในโรงเรียนเก่าๆที่จะปิดอยู่แล้วครับ 막 중간중간에 막 비둘기들이 막 날아다니고 걸어다니고 막 목사님 뒤로 날아다니고 이러는 거예요. ตามที่ต่างๆมีนกพิราบอยู่กันเต็มครับและเดินไปเดินมาบินหลังอาจารย์บินไปว่อนครับ 더 중요한 것은 학생들이 안 와요. 800명이. แต่ปัญหาก็คือนักเรียนไม่มาครับ800 คนไม่มาครับ 그 행사를 도우러 간 사람이 80명인데 คือคนที่จะไปช่วยงานนี้เนี่ยที่จะไปช่วยจะสนับสนุนงานนี้เนี่ย80 คนครับ 막상 그 도시에서 온 학생들은 한 30명 정도 띄엄띄엄 오더라고요. แต่นักเรียนที่มาจากที่เมืองนั้นจริงๆมีประมาณ30 คนแล้วมากันทีละคนอย่างเงี้ยครับ 근데 목사님께서 막 말씀을 전하시는데 แล้วอาจารย์ก็กำลังสอนพระค 여러분 멕시코는 뜨거운 나라예요. ำประเทศเม็กซิโกเป็นประเทศที่ร้อนครับ 여러분 혹시 그런 노래 아세요? 베사메 무초? ทุกท่านรู้จักคำนี้ไหมครับเบสเมมูโช 예, 그런 노래가 있어요. จะมีเพลงแบบนี้ครับ 나에게 열렬하게 키스해다오. ว่าขอจูบฉันอย่างเล่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ 베사메 베사메 무초. 예, 그런 노래인데 ก็จะเป็นเพลงเบสเมมูโชเป็นเพลงแบบนี้ 나에게 ครับ 열렬하게 키스해다오. ขอช่วยจูบฉันอย่างเล่าร้อนให้หน่อยอะไรประมาณนี้ครับ 그 노래가 나온 것이 그 멕시코예요. เพลงที่มาจากเพลงนี้ก็คือประเทศเม็กซิโกได้สร้างเพลงนี้ครับ
박 목사님께서 말씀을 전하시는데 อาจารย์พาร์คกำลังสอนพระคำไปอยู่ครับ 이 젊은 남녀가 그 박 목사님 바로 앞에서 앉아가지고 막 뱃삼에 붙여러 막 하는 거예요. แล้วก็มีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่นั่งข้างหน้าอาจารย์พาร์คแล้วเขาก็กำลังเบสเมมูโชต่อหน้าอาจารย์พาร์คครับ 막 여기저기서 막 끌어안고 막 뽀뽀를 하고 난리가 아닌 거예요. ตรงจุดนี้ตรงจุดโน้นเต็มไปหมดเลยครับกอดกันและจูบกันใหญ่เลยครับ 비둘기는 막 날아다니고 นกพิราบก็บินว่อนอีกครับ 목사님 박 목사님을 모시고 그 워크숍을 그렇게 했어요. จัดคือเรียนเชิญอาจารย์พาร์คมาจัดเวิร์กช็อปแบบนี้ครับ 야, 이건 다 사기야. อ๋อนี่เขาโกงหมดเลย 이제 목사님이 현실을 보셨으니까 ตอนนี้อาจารย์พาร์คเห็นความจริงแล้ว 야, 우리 이거 속은 거다. ตอนนี้เราถูกหลอกแล้ว 아, 여기서 하지 말자. อาจารย์พาร์คจะพูดว่าเราไม่ต้องมาจัดที่นี่กันเถอะ 차라리 멕시코 시티에서 하자. จัดที่เม็กซิโกซิตี้ดีกว่าเมืองนั้น 아, ดีกว่า 여기서는 절대 하면 안 돼. 불가능이야. อย่าจัดที่นี่เป็นไปไม่ได้ 정부에서 그 우리를 도와준다는 말 다 거짓말이었고. ที่ทางรัฐบาลบอกว่าจะช่วยเราโกหกทั้งเพ 그래서 하지 말자. ไม่ต้องจัดดีกว่า 저는 그걸 얼마나 기대했는지 몰랐어요. ผมหวังที่ได้ยินคำนี้มากเลยครับ 제발 거기서 안 했으면 좋겠어요. ไม่อยากจะให้จัดที่นั่นเลยครับ 그 도시는 정말 안 했으면 관광지도 없고 좋은 게 아무것도 없어요. คือที่นั่นไม่มีอะไรเลยครับไม่มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวไม่มีอะไรสักอย่างครับ 물가도 비싸고 ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของก็แพง 정부에서는 실제로 도와주지는 않고 ทางรัฐบาลจริง ๆ แล้วไม่ช่วยเราเลย 그 아무도 우리 아는 사람도 없는 그곳에 ที่เราไม่มีใครรู้จักเลยครับ 이제 목사님이 현실을 보셨으니 이제 안 한다고 취소하실 거야. ตอนนี้อาจารย์พาร์คได้เห็นความจริงและตอนนี้คงจะยกเลิกไม่จัดแล้วแหละ 그날 저녁 다 보였어요. คืนนั้นเราก็รวมตัวกันทั้งหมดครับ 아, 왜 이렇게 행사 준비가 안 됐지? ทำไมงานถึงจัดเตรียมได้ไม่ดีล่ะ 저희들이 이야기를 했습니다. พวกเราก็เลยพูดไปครับ 목사님 다 거짓말이에요. อาจารย์ครับเขาโกหกหมดเลยครับ 다 사기. คือเขาโกงครับโกง 도와준다는 말 다 정부에서 도와준다는 말 거짓말이에요. ที่เขาบอกทางรัฐบาลบอกว่าจะช่วยเขาไม่ช่วยเลยโกง 멋진 관광지가 있다는 말도 거짓말이에요. ที่บอกว่ามีสถานท่องเที่ยวที่สวยงามก็โกหกอีก 목사님 눈을 감고 들으시더니 อาจารย์ก็หลับตาฟังอยู่ครับ 저는 기대를 했어요. 야, 목사님 이제 여기서 안 한다고 하시면 좋겠다. กำลังรอคอยครับรอคอยว่าอาจารย์คงจะพูดว่าเราไม่จัดที่นี่ดีกว่า 목사님께서 말씀하셨어요. อาจารย์ก็เปิดปากพูดครับ 이 도시에 수천 년 동안 한 번도 사람들이 복음을 듣지 못하고 지옥에 갔다. เมืองนี้เป็นเวลาหลายพันปีผู้คนไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐและได้ไปนรก 내가 이 도시에 복음을 전하고 싶다. ฉันอยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่เมืองนี้ 정부에서 10원 하나 도와주지 않아도 내가 이 도시에 복음을 전하고 싶다. ต่อให้ทางรัฐบาลไม่ช่วยเราแม้แต่บาทเดียว แต่อยากจะเผยแพร่ที่เมืองนี้ 세계 대회는 여기서 한다. เราจะจัดเวิร์คแคมป์ที่เมืองนี้พูดอย่างนี้ครับ 여러분 그 말 들을 때 제 마음이 좋았겠어요, 안 좋았겠어요? เมื่อตอนที่ผมได้ยินคำนี้คิดว่าจิตใจผมจะรู้สึกดีหรือไม่ดีครับ 멕시코 시티에서 제가 살고 있는 멕시코 시티에서 거기까지 가려면 14시간을 운전을 해서 가야 돼요. ที่ผมอาศัยก็คือเม็กซิโกซิตี้ครับจากที่นั่นจะมาที่เมืองนี้เนี่ยต้องขับรถมา14ชั่วโมงครับ 왔다 갔다 매주마다 왔다 갔다 했는데 28시간을 매주 운전을 혼자 했어요. ต้องไปมาทุกอาทิตย์ต้องแล้วขับรถทุกอาทิตย์28ชั่วโมงครับคนเดียวครับ 이제 그 시간을 6개월 동안 했는데 ไปมาอย่างเงี้ยครับเป็นเวลา6เดือนครับ 운전하다가 너무 졸려서 죽을 뻔한 적도 여러 번 있었어요. หลายครั้งเลยครับที่ขับรถแล้วง่วงเกือบตายหลายครั้งเลยครับ 정말 그곳에서는 안 했으면 좋겠는데 คือไม่ได้จัดที่นั่นจริงๆครับ 목사님께서 세계대야 여기서 한다 이 말씀을 하시니까 พออาจารย์บอกว่าจัดเวิร์คแคมป์ที่เมืองนี้ 제 마음이 기뻤겠어요? 안 기뻤겠어요? จิตใจของผมจะดีใจหรือไม่ดีใจครับ 정말 안 기뻤어요. รู้สึกไม่ดีใจเล 안 ยครับ 기쁜 것뿐만 아니라 ไม่ใช่แค่ไม่ดีใจครับ 제 마음이 죽더라고요. จิตใจของผมตายครับ 죽었구나. อ๋อตายแน่ 너무 절망스러웠어요. รู้สึกสิ้นหวังมากเลยครับ 이런 세계대회를 여기서 해야 되나? จัดเวิร์คแคมป์ที่นี่ได้เหรอ 왜 목사님 여기서 세계대회를 하고 싶어 하시지? ทำไมอาจารย์ถึงอยากจะจัดเวิร์คแคมป์ที่นี่ล่ะ 다 거짓이고 가짜인데 มันโกงและโกหกหมดเลยนะอาจารย์ 안 했으면 좋겠는데 ไม่อยากจะจัดเลย 그래서 이제 준비를 해야만 됐어요. แต่ก็ต้องเตรียมตัวครับเตรียมงาน 되는 게 하나도 없더라고요. ดำเนินไปดำเนินไม่ได้สักอย่างครับ 너무 어려웠어요. ยากมากเลยครับ 근데 기적적으로 이제 그 행사하기 한 달 전에
แต่ก่อนงาน1 เดือนครับ 그 행사를 다 준비할 수 있었고 ก็สามารถจัดเตรียมงานนี้ทั้งหมดอย่างปาฏิหาริย์ 하여간 한국이 아닌 해외에서 하는 세계대회는 멕시코가 처음으로 이 세계대회를 한 거예요. แล้วประเทศเม็กซิโกเป็นประเทศแรกครับที่ได้จัด World Camp ที่ไม่ใช่ประเทศเกาหลีเป็นประเทศแรกครับ 목사님께서 말씀하셨어요. แล้วอาจารย์ได้พูดครับ 아무 연고자가 없는 이곳에서도 세계대회를 했다면 ถ้าสามารถจัด World Camp ในที่เราไม่ได้มีใครอยู่เลย 이제 세계 어느 곳에서도 세계대회를 할 수 있다. งั้นเราสามารถจัด World Camp ที่ไหนของโลกก็ได้ 야, 다음 이제 아프리카 같은 데도 할 수 있다. งั้นต่อไปเราสามารถจัด World Camp ที่แอฟริกาก็ยังได้ 이제 그때부터 해서 이제 해외에서도 한국이 아닌 해외에서도 이제 세계대회라는 그 이름으로 행사를 이제 갖게 된 거예요. หลังจากนั้นเราก็เลยได้มีงานที่ชื่อว่า World Camp เกิดขึ้น 제가 드리고 싶은 말씀은 สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ 그렇게 행사를 다 끝내고 หลังจากจบงานไปอย่างนั้น 교회로 돌아왔는데 กลับมาที่โบสถ์ 교회 성도들도 어렵고 คือสมาชิกที่โบสถ์ก็ยากลำบากกันหมดครับ 제 사역도 어렵고 แล้วการรับใช้พระเจ้าของผมก็ยากลำบากอีก 세계대회 끝나고 좋은 게 아니라 จบ World Camp ไปไม่เห็นจะดีเลยครับ 더 어려운 거예요. ลำบากไปทุกอย่างเลยครับ 세계대회가 나를 살리는 것이 아니라 World Camp กลับไม่ได้ช่วยผม 나를 죽이는 것이고 แต่กลับฆ่าผม 내 교회를 죽이는 것이고 เหมือนกำลังฆ่าคริสตจักรของเรา 정말 어려운 상황이 됐어요. อยู่ในสภาพที่ยากลำบากมากเลยครับ 저는 왜 그런지 몰랐어요. ผมไม่รู้ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ 정말 마음에서 너무 실망이 컸는데 ในจิตใจรู้สึกผิดหวังมากเลยครับ 그때 하나님이 제 자신을 이렇게 돌아보는 계기를 만들어 주셨어요. ณตอนนั้นพระเจ้าได้ให้โอกาสที่จะได้มองเห็นถึงตัวผมครับ 무엇이 문제일까? อะไรคือปัญหากันแน่ 세계대회가 문제일까? ปัญหาคือ World Camp หรอ 세계대회를 하자고 하신 박 목사님 문제일까? หรือปัญหาคืออาจารย์พาร์คที่บอกว่าจัด World Camp ที่นี่ 보니까 그게 문제가 아니더라고요. แต่พอมาดูแล้วนั่นไม่ใช่ปัญหาครับ 중요한 것은 내 마음이 문제였고 แต่ปัญหาคือจิตใจของผม 내 신앙이 문제였고 และชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของผมที่เป็นปัญหา 내가 문제였더라고요. และตัวผมที่เป็นปัญหาครับ 그때 제가 이 마태복음 13장 말씀이 참 제 마음에 큰 충격을 주었습니다. ณตอนนั้นพระคำมัทธิวบทที่13นี้มันได้เข้ามาในจิตใจของผมอย่างช็อกมากเลยครับ 이 성경에 보면 ถ้าดูในพระคัมภีร์นี้นะครับ 20절 말씀에 ในพระคำข้อที่20ครับ 돌밭에 뿌리웠다는 것은 말씀을 듣고 즉시 기쁨으로 받되 그 속에 뿌리가 없어 잠시 견디다가 말씀을 인하여 환난이나 핍박이 일어날 때 곧 넘어지는 자요 그랬습니다. ได้บอกว่าและเมล็ดพืชซึ่งหว่านตกในดินซึ่งมีพื้นหินนั้นได้แก่บุตรคนที่ได้ยินพระวจนะแล้วก็รับทันทีด้วยความปรีดีแต่ไม่ฝังลึกในตัวจึงทนอยู่ชั่วคราวและเมื่อเกิดการยากลำบากหรือการข่มเหงต่างๆเพราะพระวจนะนั้นเขาก็เลิกเสียในทันทีทันใด 돌밭은 태양이 떠오르면 모든 식물들은 다 진짜 자라고 꽃을 피고 열매를 맺고 모든 식물들은 이 햇빛을 너무 좋아합니다. คือพืชผลทุกอย่างครับที่ตกที่ดินดีเนี่ยขอโทษนะครับที่ตกที่ดินที่มันมีหินเนี่ยคือเมื่อตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันก็รับแสงแล้วก็ดีใจกันเปรมปรีกันชอบกันทั้งหมดเลยครับ 여러분 과일이 햇빛 없이 맛있는 그 맛을 낼 수 있어요? อย่างผลไม้ถ้าไม่มีแดดมันจะออกผลไม้ที่อร่อยได้ไหมครับ 그리고 과일은 햇빛을 볼 때 뭐라고 얘기하겠어요? งั้นตอนที่ผลไม้ได้เห็นแดดจะพูดว่าอะไรกันครับ 예, 당신은 나의 태양. คุณคือพระอาทิตย์ของฉัน 당신 없이는 나는 살 수 없습니다. ถ้าฉันไม่มีคุณฉันคงจะอยู่ไม่ได้ 당신은 나의 전부입니다. คุณคือทุกอย่างของฉัน 예, 당신 때문에 내가 삽니다. ฉันมีชีวิตเพราะคุณ 당신은 나의 기쁨. คุณเป็นความเป็นปีของฉัน 당신은 나의 행복. คุณคือความสุขของฉัน 당신은 나의 저 미래. คุณคืออนาคตของฉัน 당신은 나의 소망. และคุณคือความหวังของฉัน 여러분 모든 이 식물들은 태양을 보고 그 햇빛을 보고 너무 좋아합니다. พืชผลทุกอย่างครับเมื่อตอนที่ได้เห็นพระอาทิตย์เนี่ยจะรู้สึกดีใจกันมากครับ 햇빛을 인해서 정말 이 식물들이 자라고 뭐, 열매를 맺기 때문에 เพราะโดยผ่านทางพระอาทิตย์พืชผลจะเติบโตและออกผลครับ 그런데 햇빛 때문에 다 타버리고 죽어버리고 없어져 버리는 그 이유는 무엇일까요? แต่สาเหตุที่พืชผลเนี่ยมันโดนแดดเผาทั้งหมดและตายไปเพราะอะไรล่ะครับ
보이지 않지만 땅 밑에 있는 그 땅 속에 있는 돌들 때문이라 그렇다는 것입니다. เพราะหินที่มันอยู่ในดินครับหินที่มองไม่เห็นนั้นครับ 저는 제 마음에 무엇이 있는지를 몰랐어요. ผมไม่รู้ตัวว่าในจิตใจของผมมันมีอะไรครับ 그냥 복음 듣고 구원받아서 사역자로 사니까 그냥 좋은 밭인 줄 알았어요. ผมคิดว่าผมได้ยินข่าวประเสริฐแล้วกลายเป็นผู้รับใช้ผมคิดว่าผมเป็นดินดีแล้วครับ 근데 막상 이 월드 캠프를 제가 딱 처음에 진행을 하면서 แต่เมื่อได้จัด World Camp ครั้งแรกไป 이 월드 캠프라는 이제 태양이 떠올랐는데 ได้มีพระอาทิตย์ที่ชื่อว่า World Camp ขึ้นครับ 이게 30배, 60배, 100배의 결실을 맺어야 되는데 แล้วมันจะต้องออกผล30 เท่า 60 เท่า 100 เท่าครับ 그 월드 캠프를 인해서 제가 타더라는 것입니다. แต่โดยผ่านทาง World Camp นี้ผมถูกเผาครับ 저희 교회가 타더라는 것이죠. คริสตจักรของผมถูกเผาเลยครับ 제가 타버리더라는 거예요. มันไหม้ครับแล้วผมก็มันไหม้ไปหมดครับ 나를 살리는 것이 되지 않고 나를 죽이는 것이 되고 나를 어렵게 하는 것이 มัน 되더라는 กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ช่วยผมแต่กลับกลายเป็นทำให้ผมตายทำให้ผมยากลำบากครับ 정말 목사님께서 이 월드 캠프를 통해서 복음을 전하고 싶어 하시고 อาจารย์อยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐโดยผ่านทาง World Camp นี้ 그래서 정말 이 월드 캠프에 온 마음을 쏟으셨는데 ก็เลยได้ทุ่มเททั้งใจเพื่อ World Camp ครับ 왜 나에게는 이것이 나를 살리는 것이 안 되고 나를 죽이는 것이 되고 แต่ทำไมสิ่งนี้กลับไม่ได้ช่วยผมแต่กลับมาฆ่าผมแทน 왜 이것이 우리 교회는 살리는 것이 되지 않고 어렵게 하는 것이 되었는가 และสิ่งนี้กลับไม่ได้ช่วยคริสตจักรของเราแต่กลับทำให้คริสตจักรของเรายากลำบากล่ะ 내가 돌짝밭이구나 อ๋อผมเป็นดินที่มีหินนี่เอง 말씀을 인해서 오는 환난과 핍박이 그리스도인들에게는 30배, 60배, 100배의 결실을 맺는 것이거든요. คือโดยผ่านทางความไม่ลำบากและการข่มเหงสำหรับคริสเตียนแล้วเนี่ยที่มีพระคำเนี่ยจะทำให้เกิดผล30 เท่าบ้าง60 เท่าบ้างและ100 เท่าบ้างครับ 하나님을 사랑하는 자 곧 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 모든 것이 협력하여 선을 이룬다고 하셨거든요. กับผู้คนที่พระเจ้าทรงรักและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านั้นพระเจ้าจะทรงทำตามน้ำพระทัยของพระองค์กับคนคนนั้น 모든 것이 협력해서 ทุกๆอย่างจะรวบรวมกันครับ 선을 이루는 거예요. และจะทำให้เกิดผลดีครับ 예, 하나님을 사랑하는 자 곧 그 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 กับผู้ที่พระเจ้าทรงรักและผู้ที่ทรงถูกเลือก 그런데 왜 나를 태우고 죽이는 것이 되었을까요? ทำไมมันกลับกลายเป็นสิ่งที่เผาผมและฆ่าผมล่ะครับ 내 마음 밭이 잘못된 거예요. เพราะที่ดินในจิตใจของผมมันผิด 내 ครับ 마음이 돌짝밭인 거예요. จิตใจของผมเป็นเหมือนดินที่มีหินครับ 정말 그리스도인들에게는 환난이나 핍박 여러분 이것이 오면 이것이 우리를 살리는 것이 되고 จริงๆเมื่อตอนที่มีความไม่ลำบากและการข่มเหงเข้ามาสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราครับ 그리스도인에게 정말 병이 와도 ถึงแม้ว่าจะมีโรคเข้ามาหาคริสเตียน 그리스도인에게 사고가 와도 ถึงจะมีอุบัติเหตุเข้ามาหาคริสเตียน 어려움이 와도 มีความไม่ลำบากเข้ามา 문제가 와도 ถึงจะมีปัญหาเข้ามา 이것은 나에게 태양이 되어줘서 สิ่งนี้จะเป็นดวงอาทิตย์ให้กับเรา 더 우리를 주님 가까이 나아가게 하고 ทำให้เรายิ่งเข้าใกล้กับพระองค์ 우리를 살리는 것이 되는데 และเป็นสิ่งที่จะช่วยเราครับ 왜 나를 이 월드 캠프가 나를 죽이는 것이 되었고 나를 타게 만드는 것이 되었을까? แต่ทำไม World Camp กลายเป็นสิ่งที่ฆ่าผมและทำให้ผมไหม้ล่ะครับ 내가 저주를 받고 멸망을 받아야 될 돌짝밭의 마음과 신앙을 가지고 있구나. เพราะผมมีจิตใจและชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเหมือนดินที่เป็นพื้นหินนี้นี่เอง 하나님은 제 모습을 정확하게 말씀을 통해서 보여주셨어요. พระเจ้าได้ให้ผมเห็นสภาพของผมอย่างชัดเจนโดยผ่านทางพระคำครับ 내가 복음을 듣고 구원받아서 이렇게 사역자가 되었으니까 나는 당연히 돌짝밭이 아니라고 생각했는데 ผมคิดว่าผมได้ยินข่าวประเสริฐได้รับการชำระบาปและการเป็นผู้เผยแพร่แล้วผมไม่ใช่ดินที่เป็นพื้นหิน 하나님 앞에 내가 돌짝밭인 것이 보이니까 แต่เมื่อผมได้เห็นว่าผมเป็นดินที่เป็นพื้นหิน 너무 충격이 됐어요. ต่อหน้าพระเจ้าก็เป็นอะไรที่ช็อกมากเลยครับ 정말 밤새도록 고민이 되었어요. กังวลทั้งคืนเลยครับ 야, 그러면 내가 이 돌짝밭인 것이 너무 분명한데 มันแน่นอนครับที่ผมเป็นดินที่เป็นหิน 어떻게 하면 좋은 밭으로 바뀔 수 있지? และจะเปลี่ยนกลายเป็นดินดีได้อย่างไร 내가 어떻게 좋은 밭으로 바뀌지? ผมจะกลายเป็นเปลี่ยนกลายเป็นดินดีได้อย่างไร 또 깊이 생각을 해보니까 ได้ลองคิดลึกๆดูครับ 죄인이 어떻게 하면 의인이 되죠? คนบาปจะกลายเป็นคนชอบทำได้ยังไงครับ 왜 내가 말씀을 인해서 정확하게 죄인이 되면 เมื่อตอนที่เรากลายเป็นคนบาปอย่างชัดเจนโดยผ่านทางพระค 말씀으로 정확하게 의인이 되는 거예요. ำก็จะกลายเป็นคนชอบทำอย่างชัดเจนโดยผ่านทางพระคำครับ
예, 한 사람의 불순종으로 많은 사람이 죄인 된 것 같이 เช่นเดียวกับคนคนเดียวที่ไม่เชื่อฟังทำให้คนมากมายเป็นคนบาป 한 사람의 순종하심으로 많은 사람이 의인이 되리라고 했어요. เพราะคนคนเดียวที่เชื่อฟังทำให้คนเป็นคนชอบธรรมครับ 죄인 된 것 같이 의인 된다 했어요. เหมือนกับที่เป็นคนบาปก็เป็นคนชอบธรรมเหมือนอย่างนั้น 정확하게 죄인이 되면 정확히 의인이 되는 거죠. ถ้าเป็นคนบาปอย่างชัดเจนก็จะเป็นคนชอบธรรมอย่างชัดเจนครับ 성경적인 죄인이 되면 성경적인 의인이 되는 거예요. ถ้าเป็นคนบาปโดยผ่านทางพระคัมภีร์ก็จะเป็นคนชอบธรรมโดยผ่านทางพระคัมภีร์ครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 예, 아담 한 사람을 통해서 죄인이 되면 예수님 한 사람을 통해서 의인이 되는 거예요. เป็นคนบาปโดยผ่านทางอาดัมคนเดียวก็เป็นคนชอบธรรมโดยผ่านทางพระเยซูคนเดียวครับ 예, 말씀으로 된 죄인은 말씀으로 의인이 되는 거 너무 쉬워요. การเป็นคนบาปโดยผ่านทางพระคำการเป็นคนชอบธรรมโดยผ่านทางพระคำมันจะง่ายมากเลยครับ 죄인 된 것 같이 의인이 되기 때문에 เพราะเป็นคนบาปเหมือนกับเป็นคนชอบธรรม 여러분 신앙은 회개와 믿음으로 된다고 우리 목사님께서 저들에게 늘 가르쳐 주셨네요. อาจารย์สอนกับเราอยู่เสมอครับว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเป็นด้วยการกลับใจใหม่และเชื่อ 여러분 회개와 믿음은 아버지와 아들과 같아요. การกลับใจใหม่และเชื่อเนี่ยเป็นเหมือนพ่อกับลูกครับ 아버지 보고 딱 아들 보면 똑 닮았잖아요. เมื่อเห็นพ่อกับลูกเนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนกันเลยครับ 맞죠? ถูกไหมครับ 그런 것처럼 회개와 믿음은 다른 게 아니고 같아요. เช่นเดียวกันครับการกลับใจใหม่และความเชื่อไม่ใช่สิ่งอื่นนะครับเหมือนกันครับ 내가 죄인인 걸 정확하게 인정하면 내가 의인된 믿음이 오게 돼 있어요. เมื่อตอนที่เรายอมรับอย่างชัดเจนว่าเราเป็นคนบาปความชอบธรรมจะมาครับ 내가 성경을 통해서 정확하게 돌짝밭이 내 신앙의 모습인 것이 인정이 되니까 เมื่อตอนที่ผมได้ยอมรับในจิตใจโดยผ่านทางพระคำว่าผมเป็นดินที่เป็นพื้นหินอย่างชัดเจน 저주받고 불태워져야 될 그런 돌짝밭이라는 것이 인정이 되어지니까 เมื่อยอมรับว่าผมเป็นพื้นที่เป็นดินที่เป็นพื้นหินเนี่ยอย่างชัดเจนในใจ 내 마음이 이미 하나님은 나를 좋은 밭으로 옮기셨다라는 그 믿음이 왔어요. ในจิตใจของผมได้มีความเชื่อว่าอ๋อพระเจ้าได้ย้ายผมไปสู่ดินดีแล้วนี่เอง 옮겨지는 것은 믿음으로 옮겨지는 거예요. การย้ายด้วยความเชื่อครับ 그렇다면 ถ้าอย่างนั้น 나에게 이 태양은 나를 살리는 것이 되겠구나. ถ้าอย่างนั้นพระอาทิตย์นี้จะกลายเป็นพระอาทิตย์ที่ช่วยผมให้รอด 정말 이 목사님께서 하기를 원하시는 월드 캠프는 나를 살리는 것이 되겠구나. เวิร์คแคมป์ที่อาจารย์ต้องการที่จะจัดจะไปกลายเป็นเวิร์คแคมป์ที่จะช่วยผมนี่เอง 그래서 제가 이제 멕시코에서 이제 아르헨티나로 이제 그 사역자 이동을 한 이후에 และหลังจากที่ผมได้ย้ายครับจากเม็กซิโกไปที่อาร์เจนตินา 제일 먼저 제가 추진했던 것이 다른 것이 아니라 아르헨티나의 이제 월드 캠프였다는 것입니다. สิ่งที่ผมทำเป็นอย่างแรกเลยครับไม่ใช่สิ่งอื่นครับแต่คือการจัดเวิร์คแคมป์ที่อาร์เจนตินาครับ 이곳에 월드 캠프라는 태양이 뜨면 ถ้ามีพระอาทิตย์ที่ชื่อว่าเวิร์คแคมป์ขึ้นจากที่ประเทศนี้ 이곳에 목사님이 오시고 합창단이 와서 공연을 하면 ถ้าในที่ประเทศนี้มีอาจารย์มาและมีวงประสานเสียงมาจัดการแสดง 30배, 60배, 100배의 결실을 맺게 될 것이다. จะออกผล30เท่า60เท่า100เท่า 더 이상 이제 타고 죽는 역사가 아니라 30배, 60배, 100배의 결실을 맺는 생명을 주는 우리에게 이 태양이 될 것이다. มันจะกลายเป็นการทำงานที่ออกผล30เท่า60เท่า100เท่ามันจะเป็นการทำงานที่จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับเรา 그래서 제가 온 마음을 이제 이 월드 캠프에 두게 된 것입니다. ผมก็เลยได้ทุ่มเทใจทั้งหมดไปกับเวิร์คแคมป์ครับ 누가 남들이 보면 월드 캠프에 미친 사람들이라고 할 정도로 이제 그 월드 캠프에 집착해서 살았어요. คือถ้าคนอื่นมาเห็นนะครับจะกลายเป็นจะมองเห็นผมว่าเป็นคนบ้าเวิร์คแคมป์ครับคือผมเนี่ยบ้าเวิร์คแคมป์มากขนาดนั้นครับ 참 불가능한 많은 형편들이 있었어요. มีสถานการณ์ที่มันเป็นไปไม่ได้มากมายครับ 제가 처음에 이제 한 그 숙식하는 인원을 한 700명 정도 잡았는데 คือ 700명 ผมได้จัดเวิร์คแคมป์โดยที่คิดประมาณจำนวนคนอยู่ที่ประมาณ700คนครับ 그 극장이 있는 주변에는 호텔이 그만큼 없었어요. แต่ว่ารอบข้างสถานที่จัดงานอบรมนั้นไม่ได้มีที่พักมากเท่านั้นครับ 예, 그래서 제가 이제 경찰 학교가 있는데 거기에는 그런 그 정도 숙소가 있어서 제가 경찰 학교에 편지를 보냈어요. แต่มันจะมีโรงเรียนตำรวจครับที่โรงเรียนตำรวจก็จะมีที่พักมากเท่านั้นครับก็เลยส่งจดหมายไป
ไปที่นั่นครับ 이런 행사가 있어서 우리가 경찰학교 기숙사를 쓰고 싶습니다. เรามีงานแบบนี้เราจะใช้ที่พักที่โรงเรียนตำรวจครับ 그런데 답장이 왔어요. ก็คือคำตอบกลับมาครับ 한 달 전에 답장이 왔어요. คำตอบกลับมาเมื่อเดือน 절대 불가능. 1 เดือนก่อนหน้านั้นว่าจัดไม่ได้เด็ดขาด 그리고 거기에 이제 거기에 큰 이제 높은 지위에 있는 사람이 사인을 해서 절대 불가능하다고 사인을 해서 저한테 편지를 보내왔어요. คนที่มีตำแหน่งสูงที่นั่นก็มีลายเซ็นของเขาครับแล้วก็ตอบกลับมาว่าทำไม่ได้ครับ 그럼 돼요 안 돼요? งั้นมันจะได้หรือไม่ได้ครับ 안 준다는데요. 안 คือเขา 된다고. ไม่ให้ครับเขาบอกไม่ได้ครับ 근데 거기밖에는 우리가 행사할 수 있는 장소가 없었어요. 그 숙소가 없었어요. แต่มันมีแค่ที่นั้นครับที่มันมีที่พักที่เราสามารถจัดงานได้ 재빨리 사단이 저에게 왔어요. แล้ว 미스터 사탄 แล้วมารก็รีบมาหาผมทันทีเลยครับ 저에게 이야기했어요. และพูดกับผมครับ 이 월드 캠프가 너에게는 무덤이 될 것이다. เวิร์คแคมป์นี้จะกลายเป็นสุสานกับเธอ 그동안 잘 피해 살았다. ที่ผ่านมาเธอหลบมาได้ดี 그렇지만 결국 여기서 이 월드 캠프가 너에게는 무덤이 될 것이다. แต่ท้ายที่สุดแล้วเวิร์คแคมป์นี้จะกลายเป็นสุสานกับเธอ 숙소가 없어요. 월드 캠프를 해야 되는데 숙소가 없어요. ไม่มีที่พักครับจะต้องจัดเวิร์คแคมป์แต่ไม่มีที่พักครับ 텐트 치고 살 수도 없는 거고 잘 수도 없는 거고. จะกางเต็นท์นอนก็ไม่ได้ครับ 그 주변에는 그런 기숙사도 그런 숙소가 없는데 รอบข้างนั้นไม่มีที่พักที่นอนอะไรแบบนั้นเลยครับ 유일하게 경찰 그 학교밖에 없는데 มีแค่โรงเรียนตำรวจที่เดียวครับ 높은 사람이 안 된다라고 사인을 해서 보내왔다는 것이죠. แต่คนที่มีตำแหน่งศูนย์เซ็นมาและพูดมาเขียนตอบกลับมาว่าไม่ได้ครับ 자세히 누가 이렇게 안 된다고 나한테 편지 보냈나 보니까 ผมก็เลยดูดีๆว่าใครเป็นคนปฏิเสธเราว่าไม่ได้ 거기에 하여간 이 검사 중에 제일 높은 분이 사인을 했더라고요. 검찰총장. คือจะเป็นคนที่สูงที่สุดครับคือเป็นคนที่สูงที่สุดในตำรวจครับ 그 당시에 이제 아르헨티나는 이제 경찰이 검찰에 속해 있었어요. คือณสมัยนั้นเนี่ยคือตำรวจจะอยู่ควบคู่กับทนายอัยการครับ 결국 여기서 망하는가 보구나. ทางอัยการที่คนที่สูงที่สุดบอกว่าไม่ได้แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าล้มเหลวแล้ว 저는 늘 사단이 그런 음성을 주면 제가 그걸 받아들였거든요. ตอนที่มารกระซิบเสียงแบบนี้ให้กับผมจะรับมันอยู่เสมอครับ 그리고 실망하고 낙심했거든요. แล้วก็จะผิดหวังและจะสิ้นหวัง 여러분 나라는 사람의 마음은 나의 마음은 คือจิตใจของเรา 이 어떤 농사가 잘 되는 마음인지 아세요? เป็นจิตใจที่ทำไร่ไถนาอะไรได้ดีรู้ไหมครับ 절망, 실망, 불평 이런 농사는 너무 잘 돼요. จะออกผลแบบความสิ้นหวังคำบ่นความไม่พอใจได้ดีมากเลยครับ 감사, 소망 이런 농사는 너무 안 돼요. แต่พวกไร่นาที่จะออกผลความขอบคุณความหวังจะออกไม่ได้เลยครับ 여러분 마치 제 고향처럼 มันก็เหมือนกับบ้านเกิดของผมครับ 벼농사 외에는 그 어떤 농사도 되지 않는 것처럼 นอกจากข้าวสารแล้วจะปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยครับ 저라는 사람 마음에서는 늘 불평과 실망과 절망과 이런 농사만 잘 되지. ในจิตใจของคนอย่างผมเนี่ยมันจะมีแต่ผลอะไรครับความสิ้นหวังคำบ่นความไม่พอใจ 소망, 믿음, 감사 이런 농사는 아무리 투자를 해도 안 나와요. แต่จะลงทุนการทำไร่ไถนาความขอบคุณความหวังมันก็ทำไปมันก็ล้มเหลวทุกทีครับ 그럼 어떻게 해야 돼요? งั้นต้องทำไงครับ 더 이상 그 밭을 쳐다보면 안 돼요. 투자를 하면 안 돼요. จะไปมองที่ดินนั้นอีกต่อไปต้องอย่าลงทุนครับ 밭을 옮겨야죠. ต้องเปลี่ยนที่ดินครับ 우리의 밭이 아닌 예수님 밭으로. ที่ไม่ใช่ที่ดินของเราแต่เป็นที่ดินของพระเยซู 여러분 하나님은 우리에게 이제 두 가지 밭을 주셨는데 พระเจ้าได้ให้ไร่สองไร่กับเราครับ 내가 원래부터 태어날 때부터 가지고 나온 밭이 있고 มีที่ดินที่เรามีมาตั้งแต่เกิด 예수님의 마음을 받은 이 새로운 밭이 있어요. และมีจิตใจที่รับมาจากพระเยซูคือมีที่ดินใหม่นี้อยู่ 우리 빌립보서 2장 5절 말씀 보겠습니다. จะดูในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่5นะครับบทที่2ข้อที่5นะครับ 빌립보서 2장 5절에 보면 ถ้าดูในบทที่2ข้อที่5นะครับ 너희 안에 이 마음을 품으라 곧 그리스도 예수의 마음이니 ท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ 그는 근본 하나님의 본체시나 하나님과 동등됨을 취할 것으로 여기지 아니하시고 ผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ 오히려 자기를 비워 종의 형체를 가져 사람들과 같이 되었고 แต่กับ
ทรงกับได้ทรงสละและทรงรับสภาพธาตุทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ 이 사람의 모양으로 나타나셨음에 자기를 낮추 죽기까지 복종하셨으니 곧 십자가에 죽으십니다. และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้วพระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณาจนกระทั่งความมรณาที่กางเขน 이 빌립보서 2장 5절에는 너희 안에 이 마음을 품어라 곧 그리스도 예수의 마음이라고 했습니다. ในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่5ได้บอกว่าให้มีจิตใจนี้จิตใจของพระเยซูครับ 제가 진짜 40년 50년 제 마음의 밭을 보니까 이 마음에서는 절대 믿음 소망 여러분 감사 이런 건 절대 농사가 안 돼요. ผมดูจิตใจของผมแล้ว30ปี50ปีครับจิตใจนี้เป็นดินที่จะทำไร่ไถนาไม่ขึ้นเลยครับ 그 밭을 보고 실망하지 말고 แต่อย่าไปมองไร่นานั้นและสิ้นหวัง 예수님 밭에 가면 แต่ถ้าไปที่ไร่นาของพระเยซู 예수님 밭에는 그 어떤 것을 심어도 ที่ไร่นาของพระเยซูไม่ว่าจะปลูกอะไร 절망적인 것을 심고 문제를 심고 어려움을 심어도 จะปลูกความสิ้นหวังปลูกปัญหาปลูกความยากลำบากไปก็ตาม 예수님 밭에는 그런 건 농사가 안 돼요. คือที่ไร่นาของพระเยซูจะสิ่งนั้นจะไม่ขึ้น 뭐가 나와요? จะมีอะไรขึ้นมาครับ 문제를 심었으면 절망이 나와야 되는데 ถ้าปลูกปัญหาก็ต้องมีความสิ้นหวังออกผล 소망이 나오고 믿음이 나오고 감사가 나오는 แต่ 거예요. จะมีความหวังความเชื่อความขอบคุณที่ออกผลครับ 사단은 저에게 계속해서 절망을 일으키는 이야기를 하더라고요. มันจะพูดถึงแต่สิ่งที่จะทำให้ผมสิ้นหวังและผิดหวังเรื่อยๆครับ 너 이제 숙소가 700명 숙소가 없으니까 너는 이제 세계대회는 망했어. เฮ้ยเธอไม่มีที่พัก700คนเวิร์คแคมป์ของเธอล้มเหลวแล้ว 너는 끝이야. เธอจบแล้ว 결국 너는 여기까지야. สุดท้ายเธอก็ได้แค่นี้แหละ 절망을 심으려고 하더라고요. พยายามจะปลูกความสิ้นหวังครับ 제가 그것을 받아들이면 저는 죽어요. ถ้าผมรับมันผมก็ตายครับ 제가 예수님 밭을 보니까 เมื่อผมมองที่ไร่นาของพระเยซู 예수님 밭에는 소망이 일어나고 싹이 트고 ในไร่นาของพระเยซูมีความหวังเกิดขึ้นและออกผลครับ 예, 감사가 싹이 트는 거죠. แล้วมีความขอบคุณที่ออกผลครับ 그렇지 않다. มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น 사탄아 물러가라. มารจงออกไป 이 일은 나에게 복이 될 거야. สิ่งนี้จะเป็นพรให้กับผม 30배, 60배, 100배의 결실을 맺는 복이 될 거야. จะเป็นผลที่จะเป็นพรที่จะออกผล30เท่า60เท่า100เท่า 분명히 안 된다는 말을 들었는데 ทั้งที่ได้ยินว่ามันไม่ได้ครับ 절망이 나오는 게 아니라 แต่ไม่ได้มีความสิ้นหวังออกมาครับ 된다는 마음이 드는 แต่ 거예요. มีใจว่ามันจะต้องได้ครับ 된다. ได้ 그래서 제가 갔습니다. แล้วผมก็เลยไปครับ 그 검찰청 있는 그 큰 건물에 갔어요. ไปที่ตึกอัยการตึกใหญ่เลยครับ 입구에 그 경찰들이 물었어요. 뭐 때문에 왔느냐고. ข้างหน้าก็จะมีตำรวจเฝ้าครับเขาก็ถามว่ามาเพราะอะไร 내가 경찰학교 숙소 때문에 왔습니다. ผมมาเพราะที่พักที่โรงเรียนตำรวจครับ 그럼 따라오세요. นั้นตามมาครับ 여기 앉아서 기다리세요. นั่งรอตรงนี้นะครับ 어떤 사무실에 가서 앉아서 기다리고 있었어요. เข้าไปในห้องออฟฟิศห้องหนึ่งแล้วนั่งรออยู่ครับ 내가 누구를 만나야 될지, ผมจะต้องเจอกับใคร 내가 만나서 이야기하게 될 사람이 누군지도 모른 채 앉아 ผม 있었어요. ไม่รู้ว่าผมจะต้องเจอใครพบใครแล้วคุยกับใคร 예, 저를 불렀어요. เขาก็เรียกผมไป 사무실에 앉았어요. นั่งในออฟฟิศต่อ 어떻게 오셨습니까? มายังไงครับ 이런 일로 인해서 우리가 숙소가 필요한데 อ๋อมันมีแบบนี้แล้วเราต้องการที่พัก 저한테 이렇게 안 된다고 이렇게 답장을 해줬습니다. แต่ตอบกลับมาว่าไม่ได้กับผมแบบนี้ครับ 그렇지만 저는 숙소가 꼭 필요합니다. แต่ผมต้องการที่พักจริงๆครับ 그 사람이 저에게 물었습니다. เขาถามผมครับ 당신 앞에 있는 이 사람 내가 누군 줄 압니까? คนที่อยู่ข้างหน้าคุณเนี่ยคนเนี้ยคือใครรู้ไหม 죄송하지만 모릅니다. ขอโทษนะครับผมไม่รู้ครับ 그냥 그 입구에 있는 그 경찰이 저를 여기다 데려다 놨습니다. คนที่ตำรวจที่อยู่ข้างหน้าผมได้พาผมมานั่งอยู่ที่นี่ครับ 거기에 안 된다라고 편지 쓰고 사인한 그 사람이 바로 접니다. คนที่ได้เขียนตอบกลับและเซ็นว่าไม่ได้นั่นแหละครับคือตัวผม 제가 그 사람을 만난 거예요. ผมได้เจอกับเขาครับ 바로 이야기를 했어요. ผมก็เลยพูดไปทันทีครับ 그러시군요. อ๋อเหรอครับคุณเป็นคุณเองเหรอ 그러면 된다고 편지 한 장 써주세요. งั้นช่วยเขียนบอกว่าให้ได้หน่อย 된다고 여기다 써주세요. เขียนว่าได้จากตรงนี้เขียนลงตรงนี้ให้หน่อย 이 사람이 빙그레 웃더라고요. เขาก็ยิ้มครับ 그럼 오늘 오후 5시에 งั้นวันนี้5 โมงเย็น 다시 내가 연락을 하겠습니다. ผมจะติดต่อไปหาคนอีกครั้งหนึ่ง 여러분 안 되면 그 자리에서 안 된다 하는데 ถ้าบอกไม่ได้ก็ต้องตอบทันทีนะตรงนั้นใช่ไหมครับว่าไม่ได้ 오후 5시에 연락을 준다는 거예요. เขาบอกจะติดต่อกลับตอน5 โมงเย็นครับ
저는 오후 5시까지 기다릴 수가 없었어요. แต่ผมไม่สามารถรอจนถึง5 โมงเย็นได้ครับ 그 사람이 전화하기 전에 제가 전화를 했어요. ผมโทรไปหาเขาก่อนที่เขาจะโทรมาหาผม 오후 5시 됐습니다. ถึง5 โมงเย็นแล้วครับ 그 사람이 이야기했습니다. เขาก็พูดครับ 예, 그 장소 써도 됩니다. อ๋อครับสถานที่นั้นใช้ได้ครับ 아, 제가 얼마를 드려야 되죠? ผมต้องให้เท่าไหร่หรอครับ 공짜입니다. 다 쓰세요. ฟรีครับใช้หมดเลยครับ 700명 숙소를 돈 하나도 안 내고 다 얻었어요. ได้ที่พักของ700 คนที่ไม่เสียเงินสักบาทครับ 너무 감격스러웠어요. รู้สึกประทับใจมากเลยครับ 그 다음 세계대회 때도 그 장소를 썼는데 ในปีถัดมาก็ใช้สถานที่นั้น 하여간 세계대회 참석하는 모든 사람들을 다 경찰들 먹는 그 음식으로 제공을 했어요. แล้วผู้เข้าร่วมเวิร์คแคมป์ทุกคนก็ได้ให้อาหารของตำรวจที่ตำรวจกินเนี่ยกับพวกเขาผู้เข้าร่วมทั้งหมดเลยครับ 너무 감사한 거예요. รู้สึกขอบคุณมากเลยครับ 내가 만약에 안 된다라는 편지를 받고 내가 그냥 마음에서 절망을 했다라면 어떻겠을까? ถ้าผมรับจดหมายที่ตอบกลับมาว่าไม่ได้และจิตใจผมสิ้นหวังและจะเป็นยังไง 그 정말 그것을 얻지를 못했을 텐데. ผมคงจะไม่ได้สถานที่นี้ 그 장소를 얻게 하시고 แต่กลับทำให้ได้สถานที่นี้ 너무 감격스러운 월드 캠프를 하게 된 거죠. แล้วได้จัดเวิร์คแคมป์ที่มันน่าประทับใจมากครับ 이제 그리고 몇 년이 뒤에 또 이제 세계대회가 있을 때는 แล้วหลายปีผ่านไปก็ได้มีจัดเวิร์คแคมป์อีก 이제 모든 시스템이 바뀌면서 그 장소를 얻지 못하게 됐어요. ระบบทุกอย่างก็เปลี่ยนจนเราไม่ได้สถานที่นั้น 사람도 바뀌고 시스템이 바뀌면서 คนก็เปลี่ยนระบบที่นั่นก็เปลี่ยน 그 장소를 얻을 수가 없었는데 เราก็เลยไม่สามารถได้ที่นั่น 이제는 일주일 앞에 됐어요. ตอนนี้เหลือเวลาจัดงานแค่อาทิตย์เดียว 일주일 앞인데 이제 저기 세계대회 숙소가 하나도 없어요. อีกแค่อาทิตย์เดียวเวิร์คแคมป์แล้วครับแต่ไม่มีที่พักเลยไม่มีที่พักเลยครับ 하나님 앞에 이렇게 무릎 꿇고 기도하는데 ก็เลยคุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้าและอธิษฐาน 밑에서 시끄러운 소리가 들려왔어요. ก็ได้ยินเสียงอะไรดังเยอะดังมากที่ชั้นล่างครับ 제 마음에 저 형제 삼촌이 일반 교회 장로님인데 อ้าวคือคุณลุงของพระเจ้าคนนี้เป็นผู้ปกครองในโบสถ์ทั่วไปนี่ 그 삼촌이 다니는 일반 교회 장로교회는 저희 교회를 이단이라고 굉장히 핍박하는 교회예요. แล้วโบสถ์ของคุณลุงเป็นโบสถ์ที่ต่อต้านเราและบอกข่มเหงเรามากครับ 그 교회는 그 세계대회하는 장소 옆에 큰 수양관을 가지고 있었어요. แล้วโบสถ์นั้นจะมีหออบรมที่ใหญ่มากครับข้างๆสถานที่จัดเวิร์คแคมป์ของเราครับ 우리를 가장 이단이라고 핍박하는 교회 수양관을 우리가 좀 쓰면 좋겠다는 생각이 들었어요. ก็ได้มีใจเกิดขึ้นครับอยากจะใช้สถานที่งานอบรมที่โบสถ์ที่เราต่อต้านเรามากที่สุดครับ 빌려줄까요? 안 빌려줄까요? คิดว่าเขาจะให้เรายืมไหมครับ 절대 안 빌려주죠. ไม่เด็ดขาดครับ 그래서 그 형제에게 얘기했어요. 그 삼촌을 좀 만나게 해달라고. ผมก็เลยบอกกับบัตเตอร์คนนั้นครับว่าขอให้ผมได้พบกับคุณลุงของคุณหน่อย 삼촌이 저를 만나지 않고 คุณลุงก็ไม่พบผมครับ 저를 직접 그 교회 목사님을 만나게 했어요. แต่พาผมไปพบกับอาจารย์ที่โบสถ์นั้นโดยตรงครับ 그게 부부 목사님을 제가 만났어요. คือเป็นรองอาจารย์ที่นั่นครับ 이런 일로 우리가 그 기숙사가 필요합니다. เรามีเรื่องแบบนี้เราต้องการที่พักครับ 이제 세계대회 일주일밖에 안 남았는데 เหลือเวิร์คแคมป์แค่อาทิตย์เดียว 우리가 그 장소를 좀 썼으면 좋겠습니다. เราอยากใช้สถานที่นั้น 좀 ครับ 빌려주십시오. ช่วยให้เรายืมหน่อย 그분이 저에게 물었습니다. เขาถามเราครับ 그 단체 이름이 뭡니까? องค์กรนั้นชื่อว่าอะไรนะครับ IYF입니다. IYF ครับ 여러분 아세요? รู้จักไหมครับ 태국말로 뭐라고 하죠? คือประเทศไทยชื่อว่าอะไรครับ IYF라고 하죠. เรียกว่า IYF ใช่ไหมครับ 근데 그분이 영어를 못하시는지 IYF 발음이 안 돼요. แต่คือไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นหรือไม่ได้เขาออกสำเนียง IYF ไม่ได้ครับ 와자프? อาวาจากฟูเหรอ 아니요. 미샤이 갑. IYF. IYF 와자프? วาจาฟู 예. ครับ 저한테 연락이 왔어요. แล้วติดต่อมาหาผม 예, 그 장소 쓰시면 됩니다. โอเคใช้สถานที่นั้นเลยครับ 700명 숙소를 다 우리에게 또 줬어요. ก็ให้ที่พัก700 คนกับเราอีกครับ 우리를 가장 핍박하는 교회 수양관을 우리가 다 썼어요. เราใช้สถานที่งานหออบรมที่โบสถ์ที่ต่อต้านเรามากที่สุดครับ 세계대회 끝날 때까지 그 목사님은 우리가 단체 이름이 뭔지 정확히 몰라요. จนจบงานครับอาจารย์ที่โบสถ์นั้นไม่รู้ว่าองค์กรของเรามีชื่อว่าอะไรครับ IYF 발음이 안 돼가지고. เพราะเขาออกสำเนียง IYF ไม่ได้ครับ 야, 정말 원수의 그 앞에서 상을 베푸신다고 하시는 하나님. พระเจ้าที่บอกว่าจะให้รางวัลต่อหน้าศัตรู 야, 정말 우리를 가장 핍박하는 교회 수양관을 우리가 세계대회 때 다 사용할 수가 있었어요. แล้วเราก็ได้สามารถใช้หออบรมกับหออบรมคริสตจักรที่ต่อต้านเรามากที่สุดครับ 한 번은 월드 캠프를 하는데 ครั้งหนึ่งก็จัดเวิร์คแคมป์
이제 2주 앞두고 เหลืออีกแค่2 อาทิตย์ 우리가 원래 하려고 했던 큰 장소를 취소했어요. เขายกเลิกสถานที่ใหญ่ห้องประชุมเราครับยกเลิกเรา 이미 다 광고도 나가고 다 편지도 나가고 다 했는데 ทั้งที่ประชาสัมพันธ์ออกจดหมายไปทุกอย่างไปแล้วครับ 절대 이 장소에서 할 수 없다라는 걸 제가 알게 됐어요. แต่ได้รู้ตอนหลังได้รู้ว่าเราไม่สามารถจัดที่นี่ได้เด็ดขาดแล้ว 그래서 그곳에서 바로 이제 2주밖에 안 남았는데 차를 타고 다른 장소를 찾기 위해서 가게 됐어요. มันเหลือแค่2 อาทิตย์ครับแต่ก็ได้นั่งรถไปเริ่มหาสถานที่อื่น 여러분 2주 앞두고 큰 극장을 얻는다든지 그거 쉬운 일은 아니거든요. มันเหลือแค่2 อาทิตย์แต่การจะหาโรงละครใหญ่ๆแบบนั้นเนี่ยไม่ง่ายครับ 그때 제 마음에 이렇게 떠오르는 말씀이 있었습니다. แล้วตอนนั้นก็มีพระคำที่ผมนึกขึ้นมาจากใจครับ 우리 고린도전서 10장 말씀을 한번 보겠습니다. จะดูใน1 โครินธ์บทที่ 10นะครับ 10장 13절 말씀인데요. ในพระคำบทที่10ข้อที่13นะครับ 사람이 감당할 시험 밖에는 너희에게 당한 것이 없나니 오직 하나님은 미쁘사 너희가 감당치 못할 시험 당함을 허락지 아니하시고 시험 당할 즈음에 또한 피할 길을 내사 너희로 능히 감당하게 하시느니라. ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านนอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดขึ้นกับมนุษย์ทั้งหลายพระเจ้าทรงสัตย์ธรรมพระองค์จะไม่ทรงให้ท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้และเมื่อท่านถูกทดลองนั้นพระองค์จะทรงโปรดท่านให้ท่านมีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วยเพื่อท่านจะมีกำลังทนได้ 박 목사님은 저희들에게 이야기했습니다. อาจารย์พาร์คได้พูดกับพวกเราครับ 저희들이 장소를 얻는 것이 너무 어려웠고 사람을 모으는 것이 너무 어려웠고 물질을 감당하기가 너무 어려웠다고 말씀을 드렸을 때 ตอนที่ไปบอกกับอาจารย์พาร์คว่าการที่เราหาสถานที่ก็ยากมากการที่เราจะรวบรวมคนก็ยากมากการที่เราจะมีทรัพย์สมบัติไปจัดงานก็ยากมาก 박 목사님 저희들에게 말씀하셨습니다. อาจารย์ได้พูดกับเราครับ 나는 단 한 번도 장소가 없어서나 사람이 없어서 물질이 없어서 내가 월드캠프를 할 수 없다고 생각한 적이 없다. ฉันไม่เคยคิดแม้แต่ครั้งเดียวว่าเพราะไม่มีเงินไม่มีคนไม่มีสถานที่ก็เลยจัดเวิร์คแคมป์ไม่ได้ 복음을 전하는 것이 하나님 뜻이기 때문에 เพราะการเผยแพร่ข่าวประเสริฐคือพระประสงค์ของพระเจ้า 하나님 반드시 우리를 도우신다. พระเจ้าทรงช่วยเราอย่างแน่นอน 저는 어떤 일을 할 때마다 이런 큰 행사를 할 때마다 ทุกครั้งที่ผมทำอะไรจัดงานใหญ่ๆแบบนี้ 장소가 없어서 고생했고 ไม่มีสถานที่ก็เลยลำบาก 정말 그 사람이 없어서 절망했고 และไม่มีคนเข้าร่วมก็เลยสิ้นหวัง 돈이 없어서 절망한 적이 너무너무 많거든요. และไม่มีเงินก็เลยสิ้นหวังแบบนี้เนี่ยเคยสิ้นหวังเยอะมาก 여러분 어떤 일을 할 때 제일 어려운 게 그런 거잖아요. ตอนที่ทำงานอะไรสิ่งที่ยากลำบากที่สุดคือสิ่งเหล่านี้ครับ 돈이 없는 거, ที่ไม่มีเงิน 사람이 없는 거, ที่ไม่มีคน 장소가 없는 거. ที่ไม่มีสถานที่ 목사님 한 번도 그런 것 때문에 안 된다고 생각하신 적이 없다는 거예요. 한 번도. แต่อาจารย์บอกว่าไม่เคยมีสักครั้งครับที่มันไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้ครับ 나는 수십 번, 수백 번 그것 때문에 안 된다고 절망했었는데. แต่ผมเนี่ยเคยสิ้นหวังเพราะสิ่งเหล่านี้หลายสิบครั้งหลายร้อยครั้งครับ 여러분 제 마음에는 늘 이런 절망밖에 안 나오는 마음을 갖고 있더라고요. จิตใจของผมเป็นจิตใจที่มีแต่ความสิ้นหวังเหล่านี้ออกมาเรื่อยๆ 주님의 마음에는 절망이 아니고 소망과 믿음이 있더라고요. แต่ว่าในจิตใจของพระองค์ไม่ได้มีความสิ้นหวังแต่มีความเชื่อและมีความเป็นปีครับ 절망스러운 형편 앞에 ต่อหน้าสถานการณ์ที่สิ้นหวัง 절망해야 되는데 จริงๆต้องสิ้นหวังครับ 하나님이 이런 어려움을 주시는 것은 แต่ที่พระเจ้าให้ความยากลำบากแบบนี้ 다른 피할 길을 주셨으니까 이런 문제를 허락하셨겠지. เพราะให้ทางที่หลีกเลี่ยงทางอื่นก็เลยให้ปัญหานี้มา 절대 감당치 못할 일을 하나님 허락하신 거 아니야. พระเจ้าไม่มีทางให้สิ่งที่จะทนไม่ได้ 2주 앞두고 우리 행사장이 다 날아가 버렸는데 เหลือแค่2 อาทิตย์ครับสถานที่จัดงานของเรามันหายไปแล้ว 하나님이 더 좋은 장소를 주시려고 우리에게 안 되게 하셨겠지. พระเจ้าคงจะให้สถานที่ที่ดีกว่านี้พระเจ้าก็เลยทำให้เราไม่ได้ 그래. 또 그러면서 우리가 이제 웃으면서 새로운 장소를 찾기 시작했어요. และเราก็ยิ้มหัวเราะและหาสถานที่ใหม่กันครับ 정말 새로운 장소를 하나님이 극적으로 만나게 해주셨어요. และพระเจ้าทรงให้เราได้พบกับสถานที่ใหม่นี้อย่างปาฏิหาริย์ 그렇게 또 세계대회를 하게 하셨어요. และทำให้เราจัดเวิร์คแคมป์อีก 정말 세계대회를 정말 매 해마다 하는 동안에 하나님께서 저희 교회에 큰 축복을 허락해 주셨습니다. ในทุกปีที่เราจัดเวิร์คแคมป์ครับพระเจ้าทรงอวยพรเราทุกปีแบบนี้ครับ 여러분 저는 분명히 압니다. และผมรู้อย่างชัดเจน 내 자신에게서는 절대 나올 수 없는 마음이 바로 믿음과 감사, 소망 이런 건 절대 나올 수가 없습니다. สิ่งที่มันออกมาจากจิตใจของผมไม่ได้เด็ดขาดคือ
ความเชื่อความขอบคุณและความหวังครับ 근데 예수님의 마음에는 어떤 절망적인 형편과 문제가 있어도 늘 소망과 믿음과 감사가 있더라고요. แต่ว่าในพระเยซูนั้นไม่ว่าจะพบกับความสิ้นหวังยังไงก็จะมีความเชื่อความขอบคุณและความหวังออกมาอยู่เสม 그래서 อ 제가 제 마음을 쳐다보고 있다, 마음의 밭을 쳐다보고 있다가 예수님 밭으로 제 마음을 옮긴 거예요. แล้วจากที่ผมมองดูที่ดินของผมได้ย้ายจิตใจของผมไปที่ดินของพระเยซูครับ 사단은 저에게 절망을 넣어주기 위해서 이것이 너에게 무덤이 될 거라고 늘 속삭였습니다. เพื่อที่มารจะใส่ความสิ้นหวังในจิตใจของผมเนี่ยมารก็เลยพูดว่าที่นี่แหละคือสุสานของเธอจะใส่จิตใจนี้กับผมเสมอเลยครับ 그렇지 않아. ไม่เป็นอย่างนั้นหรอก 사탄아 물러가라. มารจงใส่หัวไป 이건 하나님이 우리에게 다른 좋은 것을 예비하셨기 때문에 안 되게 하신 거야. พระเจ้าทรงทำให้เราไม่ได้เพราะพระเจ้าทรงจะจัดเตรียมที่ดีกว่านี้พระเจ้าก็เลยทำให้มันไม่ได้ 제 마음이 이렇게 한번 옮겨지고 나니까 หลังจากที่จิตใจของผมได้ย้ายไปอย่างนี้ครั้งหนึ่ง 어떤 일을 만나고 문제를 만나도 너무 평안하고 감사한 거예요. ไม่ว่าจะพบกับเรื่องอะไรปัญหาอะไรจิตใจของผมก็มีสันติสุขและสบายใจมาก 여전히 제 마음에서는 그런 절망스럽고 불평스럽고 그런 것들밖에 안 나오지만 จิตใจของผมยังมีแต่คำบ่นความไม่พอใจเหมือนเดิมครับ 그건 당연한 것이고 มันเป็นสิ่งที่มันแน่นอนอยู่แล้วครับ 그래서 내가 더 이상 나에 대한 기대를 하지 않고 ผมก็เลยไม่หวังในตัวผมอีกต่อไป 주님에게로 마음이 옮겨지니까 เมื่อจิตใจย้ายไปสู่พระองค์ 마음의 소망이 되는 거예요. ในจิตใจก็เป็นความหวังครับ 저는 성경에도 그런 부분을 여러분 찾아볼 수가 있었습니다. ผมสามารถหาพระคัมภีร์ในส่วนเหล่านี้ได้ในหลายพระคัมภีร์ 성경에는 다윗이란 사람이 있습니다. ในพระคัมภีร์จะมีคนที่ชื่อว่าดาวิดครับ 다윗에게 인생이 그 일대에 가장 큰 어려움을 만났습니다. ดาวิดได้พบกับความยากลำบากที่ใหญ่มากที่สุดในชีวิต 자기 아들 압살롬이 자기를 대적하는 일이 있었습니다. มีเรื่องที่ลูกของตัวเองที่ชื่อว่าอับซาโลมต่อต้านตัวเขา 자기 아들에게 쫓겨서 도망을 가고 있었습니다. ถูกลูกของตัวเองไล่และกำลังหนี 맨발로 이렇게 쫓겨가고 있었는데 ถูกไล่ด้วยเท้าเปล่าครับ 그때 시므이라는 사람이 나와서 다윗을 대적을 했습니다. ณตอนนั้นมีคนที่ชื่อว่าชิเมอีได้ออกมาต่อต้านด่าดาวิดครับ 그 부분 한번 찾아보겠습니다. จะลองหาในส่วนนี้นะครับ 사무엘하 16장 9절인데요. ใน2ซามูเอลบทที่16ข้อที่9นะครับ 자, 이 16장 7절에 보면 ถ้าดูในบทที่16ข้อที่7นะครับ 시므이가 저주하는 가운데 이와 같이 말하니라 피를 흘린 자여 비루한 자여 가거라 가거라 ชิเมอีร้องด่ามาว่าเจ้าคนกระหายโลหิตเจ้าคนถอยจงไปเสียให้ผล 사울의 족속의 모든 피를 여호와께서 내게로 돌리셨도다 พระเจ้าได้ทรงสนองเจ้าในเรื่องโลหิตแห่งพงศ์พันธุ์ของซาอูล 그 대신에 네가 왕이 되었으나 여호와께서 나라를 내 아들 압살롬의 손에 부시셨노라 보라 너는 피를 흘린 자인 고로 화를 자초하였느니라 ผู้ซึ่งเจ้าเข้าครอบครองแทนอยู่นั้นและพระเจ้าทรงมอบราชอาณาจักรไว้ในมือของอับซาโลมของเจ้าดูสิความพินาศตกอยู่บนเจ้าแล้วเพราะเจ้าเป็นคนกระหายโลหิต 다윗이 쫓겨서 도망가는데 ดาวิดกำลังถูกโดนไล่ครับ 그 뒤에서 다윗을 막 저주하는 거예요. ก็ด่าแช่งด่าดาวิดจากข้างหลังครับ 자, 그 다윗의 부하들이 그 시므이를 죽이려고 했습니다. และพวกคนใช้ของดาวิดเนี่ยพยายามจะไปฆ่าชิเมอีนี้ 근데 오히려 그 죽이려고 하는 자기 부하들을 책망을 하고 แต่ดาวิดกลับตักเตือนข้าราชการของตัวเองนั้นครับ 다윗이 무슨 얘기를 했느냐면 และดาวิดพูดว่า 이런 얘기했습니다. 10절에 ได้พูดอย่างนี้ครับใน 왕이 ข้อที่ 가로되 10 수르의 아들들아 내가 너희와 무슨 상관 있느냐 저가 저주하는 것은 여호와께서 저에게 다윗을 저주하라 하심이니 네가 어찌 그리하였느냐 할 자가 누구겠느냐 하고 แต่พระราชาตรัสว่าบุตรทั้งสองของนางเสรุยาเอ๋ยเรามีธุระอะไรกับเจ้าถ้าเขาด่าเพราะพระเจ้าตรัสสั่งเขาว่าจงด่าดาวิดแล้วใครจะพูดว่าทำไมเจ้าจึงกระทำเช่นนี้ 그리고 저주하게 버려두라고 했습니다. ก็เลยปล่อยให้เขาแช่งด่าครับ 자, 우리 12절 말씀을 다 같이 읽어보겠습니다. และเราจะอ่านในข้อที่12ร่วมกันนะครับ 시작 1 2 3บางทีพระเจ้าจะทอดพระเนตรความทุกข์ใจของเราและพระองค์จะทรงหลองเราด้วยความดีเพราะเขาด่าเราในวันนี้ 다윗이 놀라운 말을 했습니다. ดาวิดได้พูดในสิ่งที่อัศจรรย์มากเลยครับ 오늘날 그 저주 까닭에 선으로 내게 갚아주시리라 그랬습니다. ได้บอกว่าสักวันหนึ่งครับ
คือการที่เขาแช่งด่าเนี่ยจะสนองเป็นความดีครับ 여러분 시므이에 저주를 심었는데 คือชิมีได้ปลูกความการแช่งด่า 다윗의 마음에 그 불평과 실망과 미움과 이런 것이 올라오는 것이 아니라 แต่ว่าในจิตใจของดาวิดไม่ได้มีคำบ่นมีความเกลียดเกิดขึ้น 오히려 그것을 인하여서 여호와께서 내게 선으로 갚으신다라는 마음에 하나님에 대한 그 소망이 올라오더라는 거예요. แต่กลับมีความหวังในพระเจ้าว่าคือพระเจ้าจะตอบสนองด้วยความดีเพราะเขาด่าเราในวันนี้ครับ 어떻게 저주를 심었는데 거기에서 축복이 올라옵니까? ปลูกความการแช่งสาปแล้วมันจะเกิดผลแห่งความพระพรได้ยังไงล่ะครับ 여기 다윗은 자기를 기대하는 마음이 끝난 사람이더라고요. ดาวิดเป็นคนที่จบในเรื่องการหวังตัวเองครับ 그 마음이 바로 하나님에게로 옮겨진 사람이더라는 것이죠. จิตใจเป็นจิตใจที่ถูกย้ายมาสู่พระเจ้าครับ 더 이상 내게 내 자신에 대해 기대할 것이 없기 때문에 เพราะไม่มีอะไรจะหวังในตัวเองอีกต่อไป 이제는 자기를 바라보지 않고 ตอนนี้ก็เลยไม่ได้มองดูที่ตัวเอง 마음이 주님에게로 주님의 밭으로 옮겨지니까 แต่เมื่อจิตใจย้ายไปสู่ที่ดินของพระองค์ 그 밭에는 저주를 심어도 소망이 올라오고 ที่ดินนั้นต่อให้ปลูกการแช่งสาปก็มีความหวังออกผล 어떤 절망적인 형편을 심어도 하나님에 대한 소망이 올라오더라는 것입니다. ไม่ว่าจะปลูกสถานการณ์ที่สิ้นหวังขนาดไหนก็มีแต่ความหวังของพระเจ้าปรากฏออกมา 하나님은 그 마음 그대로 그 믿음 그대로 다윗에게 선을 이루어 주셨어요. และพระเจ้าทรงตอบสนองความดีตามจิตใจนั้นตามความเชื่อนั้นของดาวิดครับ 그럼 우리는 우리의 마음에 머물러 있어야 되는 것이 아니라 เราไม่เชื่อจะต้องหยุดอยู่ที่จิตใจของเราครับ 정말 내가 악하고 더럽고 추한 저주를 받아야 마땅한 그런 돌짝밭과 같고 가시밭과 같고 길가밭과 같다는 나를 인정하고 เราจะต้องยอมรับตัวเราที่เป็นเหมือนกับจิตใจของเรานั้นเป็นเหมือนกับดินที่เป็นถนนดินที่เป็นพื้นหินดินที่มีต้นหนาม 이제는 나를 바라보지 않고 주님의 밭으로 옮겨져야 되는 거예요. แล้วจะต้องไม่มองตัวเราจะต้องย้ายไปสู่ที่ดินของพระองค์ครับ 정말 신앙은 회개와 믿음으로 이루어지는 건데 ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเริ่มต้นด้วยการกลับใจใหม่และเชื่อ 정말 우리의 마음에 내 자신에 대해서 인정하고 เรายอมรับในตัวเราก่อน 우리의 마음이 주님에게로 옮겨지면 และเมื่อเราย้ายไปสู่พระองค์ 주님은 그 믿음대로 역사를 하시고 일하신다는 거예요. พระองค์จะทรงทำงานตามความเชื่อนั้นครับ 여러분 정말 이 성경에 정말 주님을 사랑하는 자에게는 모든 것이 협력하여 선을 이루신다 했는데 ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าผู้ที่รักพระองค์พระองค์จะทรงทำให้เกิดผลดีในทุกสิ่งครับ 하나님은 우리에게 선을 이루시는 분이에요. พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงจะทำให้ 그분은 เกิดความดี 선하신 분이에요. เป็นผู้ที่ดีครับ 정말 우리가 믿어야 될 그 하나님은 พระเจ้าที่เราจะต้องเชื่อ 선하신 분이라는 것을 믿으셔야 돼요. อยากจะให้เชื่อว่าเป็นพระเจ้าที่ดีครับ 정말 나에게 어떤 일이 닥쳐도 ไม่ว่าเราจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามครับ 이것은 나에게 태양이 되어서 แต่สิ่งนั้นจะกลายเป็นพระอาทิตย์ให้กับเรา 나를 30배, 60배, 100배의 결실을 맺게 한다. แล้วจะให้เราเกิดผล30เท่า60เท่า100 내가 เท่าครับ 말씀을 인해서 환란을 만나고 문제를 만나도 ต่อให้เราได้พบกับความยากลำบากเจอปัญหาโดยผ่านทางพระค 핍박을 만나도 ำเจอการข่มเหง 때로는 내가 병을 갖게 된다 หรือบางทีต่อให้เราได้มีโรค 때로는 내게 정말 사고가 있다 할지라도 หรือต่อให้เรามีเกิดอุบัติเหตุ 이를 나를 죽이는 것이 아니고 แต่สิ่งนี้ไม่ได้จะฆ่าเรา 나를 30배, 60배, 100배로 정말 열매를 맺게 하는 일이라는 것을 여러분들이 믿으셔야 될 겁니다. แต่ทุกท่านจะต้องเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ฉันเกิดผล30เท่า60เท่า100เท่าครับ 아멘 되십니까? อาเมนไหมครับ 예. 오늘 오전에 여기까지만 말씀을 전하도록 เช้าวันนี้ 하겠습니다. จะแบ่งปันพระคำเท่านี้นะครับ 기도드리겠습니다. จะอธิษฐานร่วมกันนะครับ 하나님 아버지 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดามากครับ 참 우리는 우리의 마음에서는 악한 생각밖에 나오지 않는 사람들입니다. ในจิตใจของเราเป็นผู้ที่จะมีแต่จิตใจที่ชั่วร้ายเกิด 우리의 ขึ้นค 마음에서는 รับ 절망밖에 나오지가 않고 จะมีแต่ความสิ้นหวังเกิดขึ้นจากใจของเรา 불평밖에 나오지 않지만 จะมีแต่คำบ่น 주님의 마음에는 늘 소망이 올라옵니다. แต่ในจิตใจของพระองค์มีแต่ความหวังเสมอ 정말 우리에게 예수님의 마음을 주신 주님 앞에 예수님의 마음을 주셔서 감사드립니다. ขอบคุณพระองค์ที่ทรงโปรดให้จิตใจของพระเยซูกับ 우리가 เรา 우리의 ครับ 마음으로 살지 않고 주님의 마음으로 사는 동안 ในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยจิตใจของเราและใช้ชีวิตด้วยจิตใจของพระองค์ 하나님께서 우리와 함께 하시는 걸 경험할 수 있도록 인도해 주십시오. ขอทรงโปรดจงนำให้เราประสบการณ์ถึงพระเจ้า 오늘 오전 시간을 준 주님께 감사를 드리면서 ขอบคุณที่ได้ให้เวลาแบบนี้กับเราในวันนี้ครับ 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน